ขอบคุณมาก너무 감사합니다. ขอบคุณมากเลยครับ 이렇게 환영해 주시니 태국을 자주 와야겠어요. พอเห็นทุกคนเนี่ยต้อนรับผมอย่างยินดีแบบนี้แสดงว่าต้องมาที่ไทยบ่อยๆแล้วล่ะครับ 네, 오늘은 제가 A 케어를 한번 얘기하려고 합니다. วันนี้ครับผมจะมาพูดถึง A Care ให้ทุกท่านได้ฟังครับ 이 A 케어는 우리가 목적으로 하는 거는 전 세계 최고의 사업 도구로 만드는 겁니다. เป้าหมายของการทำ A Care ของเราก็เพื่อที่จะทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจอันดับหนึ่งของโลกครับ 또한 전 세계 최고의 웰니스 앱으로 만드는 겁니다. และเราจะทำให้มันเป็นแอป Wellness อันดับหนึ่งของโลกเช่นเดียวกัน 우리는 2등은 안 할 겁니다. เราจะไม่เป็นที่สองครับ 1등이 아니면 안 할 겁니다. ถ้าเราไม่เป็นที่หนึ่งเราจะไม่ทำเลย 자, 우리가 1등 앱을 만들었으면 학교를 다녔던 글을 모르던 수준이 낮든 모든 사람이 쓸 수 있게 해야겠죠? และถ้าเราจะทำให้มันกลายเป็นแอปพลิเคชันอันดับหนึ่งได้เนี่ยแสดงว่าเราจะต้องทำให้ทุกคนสามารถใช้งานมันได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้เรียนสูงหรือไม่ได้เรียนสูงก็ตามถูกไหมครับ 여러분들 다른 네트워크 비즈니스 회사들을 보면 좀 지식도 있고 배워야 되고 수준도 좀 있어야 잘할 수 있다고 생각을 합니다. ในธุรกิจ Network Marketing บริษัทอื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาจจะต้องเป็นคนที่มีการศึกษาสูงหน่อยมีระดับชีวิตพื้นฐานที่ดีขึ้นมาหน่อยถึงจะทำมันได้ดีถูกไหมครับ 하지만 우리 애터미는 누구나 성공하게 만드는 것이 우리의 목적입니다. แต่ว่าเป้าหมายของธุรกิจ Atomy ของเราคือการที่ทำให้ใครก็ได้สำเร็จที่นี่ครับ 여자도 성공할 수 있고 남자도 성공할 수 있습니다. ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสามารถสำเร็จที่นี่ได้ทั้งหมด 20살도 성공할 수 있고 80살도 성공할 수 있습니다. คนอายุ 20 ก็สามารถสำเร็จได้ คนอายุ 80 ก็สามารถสำเร็จได้ 초등학교를 안 나와도 성공할 수 있고 대학원을 나와도 성공할 수 있습니다. คนที่จบม.ปลายก็สำเร็จได้ คนที่จบปริญญาก็สำเร็จได้ 이게 우리 애터미가 존재하는 이유입니다. และนี่คือเหตุผลที่มี Atomy อยู่บนโลกนี้ครับ 우리 애터미는 목적이 경영 목적이 딱 중요한 게 하나 있습니다. เป้าหมายในการบริหารของ Atomy เนี่ยมีแค่อย่างหนึ่งเลยครับที่สำคัญมาก 여러분 우리 애터미의 경영 목적, 목표 아시나요? ๆ ทุกคนรู้เป้าหมายในการบริหารของ Atomy กันไหมครับ 혹시 아시나요? มีใครทราบบ้างครับ 우리 애터미의 경영 목적은 고객의 성공입니다. เป้าหมายในการบริหารธุรกิจของ Atomy ก็คือความสำเร็จของลูกค้าครับ 저는 의사인데 애터미로 왔습니다. ตัวผมเนี่ยเป็นหมอแล้วก็เข้ามาอยู่ในธุรกิจ Atomy 왜냐하면 고객의 성공이라는 그 문구가 너무 마음에 들었습니다. เพราะข้อความที่บอกว่าเรานึกถึงความสำเร็จของลูกค้าเป็นหลักเนี่ยมันมาโดนใจผมมาก 제 인생의 목표가 다른 사람을 세우는 겁니다. ๆ เป้าหมายในชีวิตของผมเนี่ยคือการสร้างให้คนเป็นคนให้คนได้เติบโตครับ 다른 사람이 성장하고 발전하고 멋있는 사람으로 만드는 게 제 인생의 목적입니다. เป้าหมายในชีวิตของผมคือการที่ทำให้คนคนหนึ่งได้เติบโตได้พัฒนาตัวเองแล้วกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้ครับ 그래서 저는 병원에서 인턴을, 레지던트를, 학생들을, 간호사들을 성장시키는 거에 집중했습니다. เพราะฉะนั้นตอนที่ผมทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยผมก็เลยโฟกัสกับการที่จะคอยสอนให้ไม่ว่าจะเป็นแพทย์อินเทอร์นเรสซิเดนต์หรือแม้แต่พยาบาลเองเนี่ยได้เติบโตได้พัฒนาตัวเองครับ 하지만 그런 의료인이 아니라 이제는 전 세계에 있는 모든 사람을 성장시키고 세우고 싶은 마음으로 애터미에 왔습니다. แต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่บุคลากรทางการแพทย์แล้วแต่ผมต้องการทำให้คนทั่วโลกที่เข้ามาอยู่ใน Atomy ได้เติบโตและกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมครับ 여러분 병원에서 아주 수준 높은 의사가 되려면 장비도 있어야 되고 교육도 있어야 됩니다.
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะกลายเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงๆเลยในโรงพยาบาล เราต้องมีการศึกษาที่สูงมากๆแล้วเราต้องมีเครื่องมืออะไรสักอย่างที่ทำให้เราเป็นมันได้ 요새는 로봇 수술 기기도 있어야 됩니다. ทุกวันนี้เนี่ยจะต้องมีเครื่องมือที่เป็นโรบอทผ่าตัดด้วย AI도 활용해야 됩니다. ต้องใช้ AI ด้วย 그러면 우리 애터미는 어떤 도구를 우리가 줘야 될까요? แล้วในธุรกิจอะโทมีเราจะต้องมอบเครื่องมือแบบไหนให้กับทุกคน 그래서 고민한 게 Aceare입니다. สิ่งที่เราคิดคำนวณออกมานั่นก็คือแอปพลิเคชัน A-Care ครับ 이 Aceare는 누구나 쓸 수 있도록 만들었습니다. A-Care เราสร้างมาเพื่อที่จะให้ใครก็ตามสามารถใช้ได้ทั้งหมดครับ 누구나 건강 전문가가 되도록 만들었습니다. เราทำให้คนทุกคนที่เข้ามาใช้เนี่ยได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 누구나 상품 전문가가 되도록 만들었습니다. เราทำให้ทุกคนสามารถกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ได้ 누구나 우리 사업을 소개하는 전문가로 만들도록 했습니다. เราสร้างแอปขึ้นมาเพื่อทำให้ใครทุกคนที่เข้ามาใช้เนี่ยได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการบอกต่อธุรกิจได้ครับ 예전에는 여러분들이 교육도 받고 외우고 밖에 나가서 하는 동안에 시간이 좀 필요했을 겁니다. สมัยก่อนที่เราต้องมาเข้ามาอบรมมาเรียนรู้จำออกไปแล้วเอาไปบอกต่อข้างนอกเนี่ยมันต้องใช้เวลา 하지만 이제는 Aceare만 들고 나가면 됩니다. แต่หลังจากนี้ไปเราแค่ถือ A-Care ออกไปได้เลย 이 Aceare 안에 우리 회사의 상품 설명서가 다 담겨 있습니다. ในแอปพลิเคชัน A-Care เนี่ยจะมีข้อมูลในการแนะนำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราทั้งหมดแล้วอยู่ในนั้น 이 Aceare 안에 30대는 무엇을 해야 되고 40대는 무엇을 해야 되고 60대는 무엇을 해야 되는지를 다 담아놨습니다. ในแอปพลิเคชันจะบอกหมดเลยว่าคนในอายุ 30, 40 หรือ 60 เนี่ยจะต้องทำอะไรและจะต้องทานอะไร 이 Aceare 안에 혈당을 어떻게 관리해야 되는지, 얼굴은 어떻게 관리해야 되는지, 모발은 어떻게 관리해야 되는지를 담아놨습니다. ใน A-Care จะบอกหมดเลยว่าเราจะต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดยังไง เราจะต้องดูแลผิวหน้าเรายังไง แล้วเราจะต้องดูแลเส้นผมเรายังไง 그래서 여러분들은 AI가 여러분들에게 안내를 해줄 겁니다. AI เนี่ยจะเป็นคนแนะนำทุกคนเองครับ 그래서 여러분들은 이제는 정말 모든 사람들을 행복하게 만들 수 있는 전문가가 될 수 있습니다. แล้วหลังจากนี้ทุกคนจะสามารถกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยมีความสุขได้ครับ 여러분 여기 그래프를 보시면은 ถ้าทุกคนดูที่กราฟตรงนี้นะครับ 여기 있는 모든 사람들이 블랙 존이 있고 그레이 존이 있고 화이트 존이 있습니다. คนในโลกนี้เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภท จะเป็นคนที่อยู่ใน Black Zone, Gray Zone, White Zone ครับและ Real White Zone 여기 있는 블랙 존은 아픈 사람입니다. Black Zone คือคนที่มีโรคมีอาการป่วยครับ 여기 있는 분들 중에서 병원에 가서 혈압약, 당뇨약, 관절염약 이런 거를 꾸준히 드시는 분 있나요? ไม่ทราบว่าคนที่นั่งในนี้เนี่ยมีใครที่จะต้องไปโรงพยาบาลตลอดทุกเดือนแล้วต้องกินยารักษาโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือข้อต่ออักเสบไหมครับ 나는 매일 약을 먹는다. 손 들어보세요. ขอดูมือคนที่ต้องกินยาทุกวันหน่อยครับ 네, 여러분들은 이 블랙 존에 들어갑니다. ตอนนี้ทุกคนเนี่ยอยู่ใน Black Zone นะครับ 나는 약은 안 먹는데 밥만 먹으면 배가 아프고 머리가 가끔씩 아프기도 하고 또 일어서면 어지럽기도 하고 손발이 차갑기도 한 사람이 있을 겁니다. แล้วก็อาจจะมีบุคคลบางประเภทที่เราเนี่ยไม่ได้ต้องกินยาเป็นประจำทุกวันทุกเดือน แต่ว่าเวลาเรากินข้าวเข้าไปก็จะชอบรู้สึกปวดท้อง ชอบปวดหัวบ่อยๆ หรือบางทีเวลาเราลุกขึ้นยืนเร็วๆเราจะเวียนหัว จะมีคนมีอาการประมาณนี้ไม่ก็มือเท้าเย็น 어떤 사람은 잠을 못 자는 사람도 있을 겁니다. บางคนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ 어떤 사람은 조금만 일해도 피로한 사람이 있을 겁니다. บางคนอาจจะทำงานแค่นิดเดียวก็เหนื่อยแล้ว 근데 병원 가면 정상이라고 합니다. แต่ถ้าไปโรงพยาบาลหมอจะบอกว่าเราปกติดี 뭔가 불편한데 특별한 치료는 받지 못하는 또 병원에 가면 정상이라고 하는 사람들이 있나요? มีใครไหมครับที่เราเนี่ยรู้สึกไม่สบายนะแต่พอไปหาหมอเราไม่จำเป็นจะต้องรักษาแล้วเขาก็บอกว่าเราปกติมีไหมครับ
나는 내 몸에서 뭔가 불편하다 하면 손 들어보세요. มีใครรู้สึกว่าร่างกายเราน่ะมีอะไรไม่ปกติอะเราไม่รู้สึกไม่สบายมีไหมครับยกมือหน่อย 네, 여러분들은 여기 있는 그레이존입니다. คนที่ยกมือเนี่ยก็จะถือว่าอยู่ในเกรย์โซนครับ 그래서 보면 블랙존은 20% 전체 인구에 그레이존은 60%입니다. เราก็จะสามารถแบ่งแบล็กโซนคนที่อยู่ในแบล็กโซนจะคิดเป็น 20% ของคนทั่วโลกและเกรย์โซน 60% ครับ 근데 60%나 되는 그레이존을 사람들이 그냥 살고 있는 겁니다. แต่ว่าคนที่อยู่ในเกรย์โซน 60% เนี่ยเขาเหมือนใช้ชีวิตไปเฉยๆใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆ 이 60%는 언젠가 블랙존, 질병으로 전환될 가능성이 높습니다. ซึ่งมันแปลว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่คนที่อยู่ในเกรย์โซนเนี่ยจะเปลี่ยนมาอยู่ในแบล็กโซนครับ 한국에서 회원들이 저한테 혈당을 관리하려면 우리 애터미 제품을 무엇을 먹어야 되냐고 물어봅니다. ที่เกาหลีเนี่ยมีลูกค้ามาถามผมว่าถ้าจะรักษาระดับน้ำตาลในเลือดผมจะต้องกินผลิตภัณฑ์อะโทมี่อะไรครับ 그러면 제가 물어봅니다. 혈당 관리는 몇 살부터 해야 될까요? ผมก็เลยถามย้อนเขากลับไปว่าเราจะต้องดูแลระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ 여러분 혈당 관리는 몇 살부터 해야 될까요? ทุกคนครับเราจะต้องดูแลระดับน้ำตาลในเลือดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับซึมูซาริมิตะ 20살. อายุ 20 ครับ 왜냐하면 우리가 밥을 먹으면 우리 몸에서 인슐린이라는 것이 나옵니다. เพราะว่าเวลาที่เรารับประทานข้าวเข้าไปเนี่ยร่างกายของเรามันจะหลั่งอินซูลินออกมา 근데 인슐린이 만약에 우리 몸에서 예를 들어서 5개가 나온다고 하면 ถ้าสมมุตินะครับสมมุติว่าร่างกายเราสามารถหลั่งอินซูลินได้ประมาณ 내가 먹는 양이 5개가 아니라 10개의 탄수화물을 먹을 수 있습니다. 5 แต่ปริมาณที่เรารับประทานเข้าไปเราอาจจะกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปประมาณ 과식을 하고 음료수 마시고 튀긴 거 먹고 젊은 친구들은 이런 걸 많이 합니다. 10เราอาจจะกินเกินครับกินน้ำหวานกินของทอดซึ่งวัยรุ่นเนี่ยจะชอบกินอะไรพวกนี้ 그러면 인슐린이 그 혈당을 해결하려고 노력하다가 힘이 없어갖고 주저앉았습니다. แล้วอินซูลินที่มันหลั่งออกมาเพื่อจะช่วยเราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยพอมันพยายามแล้วพยายามอีกเจอของเกินเข้ามาแล้วมันก็พยายามอีกจนสุดท้ายมันเหนื่อยล้าครับ 그러면 그때부터 혈당이 올라가기 시작합니다. หลังจากนั้นระดับน้ำตาลในเลือดของเราก็จะเริ่มพุ่งสูงขึ้นครับ 그래서 보통 나이가 45세 넘어서면 혈당이 점점 올라갑니다. ก็เลยทำให้พอเราเริ่มอายุ 45 ปีขึ้นไประดับน้ำตาลในเลือดจะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆครับ 50이 되거나 55세가 되면 당뇨병으로 진단받을 수 있습니다. และเราอาจจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานได้ในตอนอายุ 50-55 ปีครับ 당뇨병으로 진단을 받으면 그때부터는 인슐린이 이미 많이 지쳐 있다고 생각하면 됩니다. ถ้าเราถูกวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคเบาหวานให้เรารู้ได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยอินซูลินในร่างกายของเรามันเหนื่อยล้าแล้วครับ 그래서 혈당은 20살부터 관리해야 됩니다. ดังนั้นเราจะต้องดูแลระดับน้ำตาลในเลือดตั้งแต่อายุ 20 ปีนะครับ 자, 여기 있는 분들 중에서 나는 내가 생각해도 좀 내가 배가 나온 것 같다. 내가 좀 뚱뚱한 것 같다. 그런 분 계시나요? คนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ครับมีใครคิดว่าตัวเองเนี่ยมีพุงย้อยเป็นเริ่มอ้วนแล้วยกมือหน่อยครับ 아, 여러분들은 다 그레이존입니다. ตอนนี้เราเนี่ยอยู่ในเกรย์โซนครับ 배가 나오거나 내가 좀 뚱뚱한 분들은 당뇨로 들어갈 확률이 매우 높습니다. สำหรับคนที่เริ่มมีพุงหรือว่าเป็นคนที่อ้วนแล้วเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะกลายเป็นโรคเบาหวานครับ 인슐린이 지친 상태는 계속 살이 찌게 합니다. เพราะว่าถ้าอินซูลินมันเริ่มเหนื่อยล้าแล้วมันไม่ค่อยทำงานแล้วเราจะเริ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆครับ 자, 그러면 여러분들이 의사가 아닌데 이런 걸 어떻게 관리해야 될까요? แต่ทีเนี้ยทุกคนไม่ใช่หมอใช่ไหมครับแล้วเราจะต้องดูแลเรื่องพวกนี้ยังไง 방법은 Acare에 담아놓는 겁니다. วิธีนะครับอยู่ในแอปพลิเคชัน A-Care หมดแล้ว 자, 근데 나는 뭐 병원도 안 가고 아프지도 않고 특별히 문제도 없다 이런 분들이 있을 겁니다. แต่ก็จะมีคนที่เราไม่ได้มีอาการป่วยอะไรเลยไม่ต้องไปโรงพยาบาลด้วย 자, 그런 분들은 나는 인생 사는데 뭐 배도 안 나왔고 특별히 아픈 데도 없고 불편한 것도 없고 나는 건강한 것 같다 이런 분들 계시나요?
มีใครไหมครับที่รู้สึกว่าใช้ชีวิตมาเนี่ยเราโอเคละไม่ได้มีพุงด้วยไม่ได้เจ็บป่วยไม่ต้องไปโรงพยาบาลมีไหมครับ 여기 이렇게 화이트 존이 있는 겁니다. คนเหล่านี้เนี่ยถือว่าอยู่ในไวท์โซนครับ 자, 그러면 제가 여기 손 드신 화이트 존에게 한 번 더 물어보겠습니다. ทีนี้ผมจะขอถามคนที่ยกมือแล้วอยู่ในไวท์โซนอีกรอบหนึ่งนะครับ 여러분들은 여러분들의 얼굴 피부가 마음에 드나요? ทุกคนพึงพอใจในผิวหน้าของคุณทุกคนหรือยังครับอาซิกิมิดะ 여러분들은 여러분들의 얼굴에 마음에 드나요? ทุกคนพอใจในผิวหน้าของตัวเองหรือยัง 자, 여러분들은 화이트 존이지만 우리가 A케어가 추구하는 리얼 화이트 존은 아닙니다. ทุกคนอาจจะอยู่ในไวท์โซนแล้วแต่ทุกคนยังไม่ได้อยู่ในเรียลไวท์โซนที่เป็นจุดประสงค์หลักของแอป A-Care นั่นเอง 우리 A케어의 목적은 그냥 건강하게 만드는 게 아니라 이렇게 나는 내가 정말 자신감이 넘치는 내 생각이나 몸이나 이런 자신감이 넘치는 사람으로 만드는 게 A케어의 목적입니다. เป้าหมายหลักๆเลยของแอป A-Care เนี่ยไม่ได้อยากจะทำให้แค่ทุกคนมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงอย่างเดียวแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองทุกรอบด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายหรือความคิด 제가 한국에 정말 실력 있는 의사들을 많이 합니다. ผมเนี่ยรู้จักหมอเก่งๆที่เกาหลีเยอะเลยครับ 제가 아는 의사 중에서 이 복부 지방을 빼는 아주 훌륭한 의사가 있습니다. และหนึ่งในหมอที่ผมรู้จักนะครับมีคนหนึ่งที่เขาเก่งในเรื่องการขจัดไขมันหน้าท้องดีมาก 그 선생님은 세계 최고의 실력을 가졌습니다. ๆเขาเป็นคนที่เก่งอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ 한국의 연예인들, 중국의 연예인들이 많이 옵니다. ดาราไม่ว่าจะเป็นทั้งเกาหลีและจีนเนี่ยไปหาเขาเยอะมากเลย 왜냐하면 운동을 안 해도 이 배에 이렇게 왕자가 새겨지게 만듭니다. เพราะว่าต่อให้ไม่ออกกำลังกาย คุณหมอท่านนั้นก็สามารถทำให้คนคนนั้นมีซิกแพคได้ 그래서 그분한테 수술을 받으면 연예인들이 방송에서 아무 때나 배를 이렇게 옵니다. เพราะฉะนั้นเวลาดาราไปผ่าตัดกับหมอคนนั้นเนี่ยทำให้ดาราเวลาไปออกรายการเขาก็จะสามารถเปิดซิกแพคโชว์ได้ตลอดเวลา 그런 사람들은 자기 배에 자신이 있는 리얼 화이트 존이 되는 겁니다. คนเหล่านั้นที่กล้าเปิดพุงให้คนอื่นดูเนี่ยแปลว่าเขาอยู่ในเรียลไวท์โซนที่เขามั่นใจในร่างกายของเขาแล้ว 여러분 중에서도 나는 그런 수술을 받고 싶다. 저한테 연락하면 제가 연결해서 잘 해드리고 하겠습니다. ถ้าทุกคนเนี่ยมีใครอยากที่จะผ่าตัดแบบนั้นบ้างติดต่อผมมาเลยครับเดี๋ยวผมจะติดต่อหมอคนนั้นให้ 자, 우리 애터미는 여러분들을 정말 리얼 화이트 존으로 멋있는 사람으로 만들고 싶은 게 이 앱의 목적입니다. อะโทมี่ทำแอปนี้ขึ้นมาก็เพื่ออยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในเรียลไวท์โซนแล้วกลายเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมครับ 하지만 우리 애터미 사업의 구조를 여러분들 이해해야 됩니다. แต่ก่อนอื่นทุกคนจะต้องเข้าใจในโครงสร้างของธุรกิจอะโทมี่ก่อนครับ 여러분, 우리 애터미 사업은 여러분들이 알다시피 바이너리 구조입니다. อะโทมี่เนี่ยเราเป็นระบบไบนารีใช่ไหมครับ 그래서 내가 성공한다고 생각하면 매우 힘든 구조입니다. ถ้าเราจะคิดว่าเราจะต้องสำเร็จก่อนคนแรกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ลำบากมาก 나만 성공한다고 생각하면 인생이 피곤한 그런 구조입니다. ๆ ถ้าทุกคนจะคิดแค่ว่าเราจะต้องสำเร็จเพียงคนเดียวโครงสร้างเนี้ยจะเป็นอะไรที่ยากสำหรับทุกคน 왜냐하면 내가 이번 달에 다이아몬드를 가야 되는데 밑에 있는 세일즈 마스터들이 안 도와줍니다. สมมุติว่าเดือนเนี้ยเราจะต้องขึ้นไดมอนด์นะแต่เซลล์มาสเตอร์ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ได้ช่วยเรา 그러면 그 사람이 미워집니다. แล้วเราก็จะเริ่มเกลียดคนข้างล่าง 그리고 막 화를 냅니다. เราก็จะโมโหคนข้างล่าง 그러면 우리가 즐겁게 사업해야 되는데 피곤하게 사업하는 겁니다. กลายเป็นว่าจากที่เราจะต้องทำธุรกิจแบบสนุกสนานเรากลายเป็นทำธุรกิจแบบลำบาก 그래서 내가 성공해야 된다. 나만 성공해야 된다. 여러분들이 그렇게 사업을 하면 너무 피곤한 구조가 바이너리 구조입니다. ถ้าทุกคนทำธุรกิจด้วยความคิดที่ว่าฉันจะต้องสำเร็จก่อนฉันจะต้องสำเร็จคนเดียวระบบไบนารีจะเป็นโครงสร้างที่ยากลำบากสำหรับทุกคน 근데 여러분들이 만약에 내 이쪽 오른쪽 파트너한테 나는 성공 안 할게. 네가 임페리얼 가라. 이렇게 하는 겁니다. แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกคนที่อยู่ข้างล่างเราว่าฉันเนี่ยไม่สำเร็จไม่เป็นไรแต่ขอให้เธอได้ขึ้น Imperial 내 왼쪽에 있는 파트너한테 나는 성공 안 할게.
너 임페리얼 꼭 가라. 이렇게 얘기하는 겁니다. บอกคนฝั่งซ้ายว่าฉันไม่สำเร็จไม่เป็นไรให้เธอได้เป็น Imperial เลย 그러면 내 오른쪽 임페리얼, 왼쪽 임페리얼. 그럼 나는 뭐가 되죠? ทีนี้พอเรามี Imperial ทั้งซ้ายและขวาแล้วตัวเราจะกลายเป็นอะไรครับ 오토 임페리얼이 됩니다. เราจะกลายเป็น Auto Imperial นั่นเองครับ 그래서 우리 사업은 다른 사람을 성공시켜서 내가 성공하는 사업이지 나 하나 잘 먹고 잘 살겠다고 여러분들이 하면 사업이 너무 피곤하기 힘든 사업입니다. ดังนั้นธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราจะต้องทำให้คนอื่นสำเร็จก่อนเราถึงจะสำเร็จไปด้วยกันกับเขาได้ ถ้าเราจะคิดแต่ว่าเราอยากจะสำเร็จไปคนเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจที่ยากลำบากสำหรับเราครับ 여러분들이 오른쪽 파트너한테 좀 화가 내고 짜증 날 때는 다른 말로 해야 됩니다. ถ้าสมมุติว่ามีอยู่วันหนึ่งที่เรารู้สึกโมโหพาร์ทเนอร์ที่อยู่ฝั่งขวาให้เราใช้คำพูดอื่นแทนครับ 야, 너 세일즈 마스터 꼭 가. 다이아몬드 꼭 가. 왜 안 가니? 이래야 됩니다. เราจะต้องพูดว่าทำไมเธอเนี่ยต้องไปเซลล์มาสเตอร์ให้ได้นะต้องขึ้นไดมอนด์มาสเตอร์ให้ได้นะทำไมถึงไม่ไป 너 필요한 게 뭐야? 내가 도와줄게. 사람 만나줄게. 상품도 소개해줄게. 이래야 됩니다. ต้องพูดกับเขาว่าต้องการอะไรอยากให้ช่วยอะไรเดี๋ยวแนะนำคนให้ก็ได้บอกมาต้องการอะไร 그러면 우리 사업이 즐겁게 변할 수 있습니다. แล้วธุรกิจของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นธุรกิจที่สนุกสนานได้ 여러분들이 그렇게 사업을 안 하면 자꾸 옆에 라인만 보게 됩니다. ถ้าเราไม่ทำธุรกิจแบบนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับสายงานข้างๆอยู่ตลอดเวลา 그러면 아유 저 라인에 저 친구는 밑에 내 파트너 하나 잘 만나가지고 부럽다 부럽다 하면서 괜히 막 화가 나고 짜증이 납니다. เราก็จะหันไปมองสายงานข้างๆแล้วบอกว่าอิจฉาจังเลยได้เจอพาร์ทเนอร์ดีแล้วก็จะเปรียบเทียบกับเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะโมโหอยู่ตลอดเวลาครับ 여러분 뭐하러 이렇게 피곤하고 힘들게 사업을 합니까? ทำไมเราจะต้องทำธุรกิจที่เหนื่อยยากลำบากขนาดนั้นล่ะครับ 그냥 즐겁게 내가 오른쪽에 있는 파트너 세우고 왼쪽에 있는 파트너 세우다 보면 내가 어느 날 승급을 하게 됩니다. เราควรที่จะทำธุรกิจให้มันสนุกสนาน โดยที่บอกให้คนข้างล่างขึ้น บอกให้คนซ้ายคนขวาขึ้น แล้วสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ขึ้นตำแหน่งไปพร้อมๆกันเองครับ 우리 A케어도 그래서 나만 잘 되는 게 아니라 A케어의 목적은 여러분들을 라이프 큐레이터로 만드는 겁니다. ซึ่ง A-Care เองก็เหมือนกันครับ มันไม่ใช่การที่ทำให้แค่ตัวเองสำเร็จ แต่เป็นการสำเร็จไปร่วมกัน และทำให้คนทุกคนเนี่ยได้กลายเป็น Life Curator ครับ 다시 말하면 A케어를 가지고 나 하나 잘 되자 이게 아니라 A케어를 가지고 다른 사람들을 멋있게 만드는 것이 A케어의 목적입니다. สรุปง่ายๆก็คือเราจะใช้ A-Care เนี่ยในการทำให้คนอื่นสำเร็จ แล้วก็กลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่เราสำเร็จคนเดียวครับ 여러분 저는 고등학교 때 제가 공부를 잘 못해서 제가 뭐가 되고 싶었냐면 가수가 되고 싶었습니다. สมัยเรียนมัธยมปลายเนี่ยผมเรียนไม่เก่งครับ ความฝันของผมตอนนั้นก็เลยกลายเป็นว่าอยากเป็นนักร้อง 그래서 매일 제가 기타 치고 노래만 불렀습니다. ก็เลยทำให้ช่วงนั้นผมเอาแต่เล่นกีตาร์ร้องเพลงทุกวันเลย 근데 제가 하나님을 만나고 난 뒤에 그때부터 결심하고 공부해서 의과대학에 들어갔습니다. แต่ว่าหลังจากที่ผมได้เจอกับพระเจ้าครับ ผมก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ตั้งใจเรียนจนเข้ามหาลัยแพทย์ได้ครับ 그래서 의학 지식도 있고 정말 이 세상을 살아가는 지식도 제가 많이 배웠고 다른 사람들을 이렇게 세워가는 지식도 다 배웠습니다. ก็เลยทำให้ผมเนี่ยได้มีความรู้ทั้งด้านการแพทย์ด้านการใช้ชีวิตครับ 이런 모든 거를 제가 갖고 있기 아까워서 저뿐만 아니라 이런 거에 전문가들이 다 모여서 이 A케어를 만드는 겁니다. แต่ว่าความรู้ที่ผมมีเนี่ยผมก็เสียดายถ้าผมจะเก็บไว้คนเดียว ผมก็เลยรวบรวมผู้เชี่ยวชาญหลายๆ คนมารวมตัวกันแล้วสร้างแอป A-Care นี้ขึ้นครับ 여러분들이 A케어만 잘 활용하면 저보다 훨씬 멋있는 사람이 될 수 있습니다. ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนใช้แอป A-Care กันเป็นอย่างดีเนี่ยจะสามารถกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมกว่าผมได้เลยนะครับ 딱 하나는 안 될 것 같아요. แต่อาจจะมีอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเกินผมไม่ได้ 그거는 제가 키가 190인데 여러분들은 힘들 수 있어요. เพราะว่าผมเนี่ยสูง190 เซนติเมตรทุกคนอาจจะยากนะครับ 하지만
나머지는 여러분들이 훨씬 멋있는 사람이 될 겁니다. แต่เรื่องอื่นๆทุกคนอาจจะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมกว่าผมได้ครับ 자, 그래서 라이프 리더, 라이프 큐레이터로 바꾸는 것이 우리 에이커의 목적입니다. เป้าหมายของ A-Care ก็คือการที่เปลี่ยนให้เราเนี่ยได้กลายเป็น Life Leader Life Curator ครับ 여러분 리더가 되려면 여러분들이 내가 먼저 내가 변화되고 내가 먼저 겪어야 됩니다. คนเราเนี่ยถ้าอยากจะเป็น Leader เราจะต้องเปลี่ยนแปลงก่อนครับเราจะต้องทำให้ได้ก่อน 우리 사업을 잘하려면 여러분들이 먼저 우리 제품을 충실하게 겪어야 됩니다. ถ้าเราอยากจะเป็นนักธุรกิจที่ดีในธุรกิจเราอยากจะทำให้ได้ดี เราจะต้องเป็นคนที่ได้ใช้สินค้าก่อนรู้จักสินค้าอย่างดีก่อน 내가 경험해 봐야 다른 사람한테 자신 있게 얘기하는 겁니다. เราต้องมีประสบการณ์ก่อนเราถึงจะบอกคนอื่นอย่างมั่นใจได้ครับ 근데 우리 제품이 약은 아닙니다. แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ใช่ยานะครับ 그래서 눈에 띄게 확 좋아지는 것이 없을 수도 있습니다. ดังนั้นมันอาจจะไม่มีหรอกครับที่กินปุ๊บแล้วดีขึ้นปั๊บ 오랫동안 써야 좋아지는 경우가 있을 수도 있습니다. แต่มันจะเป็นการที่เราใช้ไปในสักระยะหนึ่งใช้ไปเป็นเวลานานๆเนี่ยถึงจะดีขึ้นถึงจะเห็นผล 병원에서도 오랫동안 치료를 해서 좋아진 사람을 확인해 주려면 우리가 기록이라는 것을 합니다. ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีระบบในการบันทึก เพื่อที่จะดูว่าคนเนี้ยเมื่อรักษาไปในระยะหนึ่งแล้วเขาดีขึ้นนะแล้วดีขึ้นในระยะไหนมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการบันทึกการแพทย์อยู่ครับ 그래서 여러분들이 우리 제품들을 쓰면서 기록하거나 핸드폰에 녹음을 해서 상태를 계속 얘기하면 1년 뒤에 2년 뒤에 나를 보면 정말 건강해진 나를 발견할 겁니다. ดังนั้นเมื่อที่ทุกคนใช้สินค้า Atomy แล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนคอยบันทึกอยู่ตลอดเวลาว่าเราเนี่ยเป็นยังไงแล้วบ้างสภาพร่างกายของเราสภาพผิวของเราเป็นยังไงแล้วบ้างในระยะเวลานั้นพอมา 1-2 ปีผ่านไปเราจะได้พบกับเราที่แข็งแรงขึ้นจริงๆครับ 그런데 어떤 게 좋아졌는지를 내가 잘 모를 수 있습니다. แต่เราก็อาจจะไม่ค่อยรู้ครับว่าแล้วสิ่งที่เราแข็งแรงขึ้นเนี่ยมันคืออะไร 그래서 우리 A케어에서는 진단이라는 거에 아주 역점을 두었습니다. ก็เลยทำให้ A-Care เนี่ยเน้นในเรื่องของฟังก์ชันของการวินิจฉัยครับ 진단을 잘하면 내가 어떤 수준인지를 압니다. ถ้าเราวินิจฉัยมันออกมาอย่างดีเนี่ยเราจะรู้ว่าตอนนี้สภาพร่างกายของเราอยู่ในระดับไหน 이게 영어로는 mirror effect라 그래서 거울 효과라고 합니다. สิ่งนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า Miller Effect ครับ 여러분 여자들이 거울을 항상 들고 다니죠. ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบพกกระจกใช่ไหมครับ 거울을 보면 항상 뭔가 하나씩 튀어나옵니다. เวลาเรามองกระจกดูกระจกมันจะต้องเห็นอะไรสะดุดตาขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง 내가 코가 조금만 높았으면 ถ้าจมูกฉันโด่งกว่านี้อีกสักนิดนึงนะ 내가 이쪽 주름이 없어졌으면 ถ้าฉันไม่มีรอยตีนกา 나의 이 광대뼈가 조금만 동그래졌으면 ถ้าโหนกแก้มฉันเนี่ยมันเล็กลงนิดนึงก็คงจะดี 나의 입술이 조금만 위로 이렇게 올라갔으면 ถ้ามุมปากของฉันมันยกขึ้นนิดนึงก็คงจะดี 거울을 봐야 자기의 문제를 자기가 인식을 합니다. เวลาเรามองกระจกเราจะมองเห็นปัญหาของตัวเองครับ 그래서 A케어에는 여러분들이 자기 문제를 인식하도록 수많은 그런 진단을 할 수 있는 장치들을 만들었습니다. ดังนั้น A-Care เนี่ยมันสร้างมาเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้มองเห็นปัญหาและได้วินิจฉัยปัญหาของตัวเองได้ครับ 여러분들이 문제를 발견하면 그 다음에 그거를 해결하는 거를 제시해 줍니다. แล้วพอเราได้เจอปัญหาของเราแล้วตัวแอปนี้เนี่ยมันก็จะแนะนำวิธีแก้ไขปัญหานั้นให้เราครับ 그거를 여러분들이 따라하면 내가 어떤 변화를 겪었는지를 거기 다 기록이 됩니다. แล้วถ้าเราทำตามที่มันแนะนำเนี่ยทุกๆการเปลี่ยนแปลงของเราจะถูกบันทึกลงในแอปพลิเคชันนี้ครับ 그러면 여러분들은 그거를 다른 사람한테 가서 이거 봐라. 내가 옛날에 이랬는데 내가 이렇게 변했다. 그렇게 얘기할 수 있습니다. คุณก็จะสามารถนำข้อมูลนั้นเนี่ยไปบอกให้คนอื่นฟังได้ว่าเนี่ยดูสิเมื่อก่อนฉันเป็นแบบนี้นะแต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้แล้ว 그러면 사람들이 야 그게 뭐냐 나도 한번 따라해 보자. 그럴 수 있습니다. ทีนี้คนก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะฉันอยากลองทำตามดูบ้าง 그래서 사람들이 자꾸 A케어에 가입을 합니다. ทีนี้คนก็จะเริ่มสมัครเข้ามาใช้แอป A-Care 삶이 변화됩니다. ชีวิตก็จะเปลี่ยนไป 그래서 우리 애터미는 세상을 바꿀 겁니다. ดังนั้น Atomy เนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ครับ
여러분, 의료 시스템은 전 세계 미국이 됐든 유럽이 됐든 한국이 됐든 모든 나라가 문제입니다. ระบบทางการแพทย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือแม้แต่เกาหลีเองเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ในนั้นหมดครับ 왜냐하면 블랙존에 있는 사람들이 수술비가 너무 많이 들어갑니다. เพราะว่าคนที่อยู่ใน black zone เนี่ยเขาต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลมากๆในการจะไปผ่าตัด 하지만 블랙존으로 못 가게 막으면 그러면 전 세계 의료 문제가 해결됩니다. แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถป้องกันให้คนที่อยู่ในเกรย์โซนไม่เข้าไปแบล็กโซนได้เนี่ยการปัญหาทางการแพทย์ทั่วโลกเนี่ยก็จะลดลงครับ 그래서 우리 A케어는 전인적인 그런 웰리스 폼입니다. ดังนั้น Atomy A Care ของเราเนี่ยจึงเป็นแพลตฟอร์มดูแลสุขภาพแบบองค์รวมครับ 자, 그래서 제가 간단하게 A케어의 구조를 설명해 드리겠습니다. ต่อไปผมจะแนะนำโครงสร้างของ A Care แบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ 아마 이렇게 구조를 설명을 구체적이나 제대로 하는 거는 태국이 처음인 것 같습니다. ประเทศไทยเป็นประเทศแรกเลยครับที่ผมได้มีโอกาสมาอธิบายในเรื่องโครงสร้างแบบละเอียดของ A Care ให้ฟังครับ 여러분들의 라이언 법인장님이 요청을 해서 제가 그러면 이 현재 우리가 가고 있는 거를 가장 구체적으로 또 최신 버전을 가지고 소개해 주겠다고 하고 왔습니다. ด้วยความที่ท่านไรอันของเราเนี่ยได้ขอร้องผมอยากให้ผมมาพูดถึงเรื่อง A Care ให้ทุกคนฟังครับผมก็เลยได้นำข้อมูลที่เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยมาบอกให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ครับ 자, 우리 라이언 법인장님께 박수 한번 보내주시고 ปรบมือให้คุณไรอันหน่อยนะครับ A케어에서 우리가 역점을 두고 있는 거는 문진입니다. A Care ของเราเนี่ยโฟกัสอยู่ที่การซักประวัติครับ 예, 이 문진이 기본 문진이 있고 전문 문진이 있고 생활습관 문진이 이렇게 있습니다. ซึ่งการซักประวัติสุขภาพเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันครับเราก็จะซักประวัติสุขภาพเบื้องต้นแล้วก็จะซักประวัติสุขภาพเชิงลึกครับแล้วก็จะซักประวัติไปถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับ 여러분, 배가 아픈 사람이 병원에 왔을 때 검사를 굳이 안 해도 문진만 잘해도 거의 8-90%의 정확성을 가질 수 있습니다. เวลาที่มีคนไข้ปวดท้องมาที่โรงพยาบาลเนี่ยต่อให้เราไม่ต้องลงมือตรวจก่อนแล้วเราซักประวัติอย่างเดียวเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะบอกชื่อโรคหรือว่ารู้เลยว่าเขาเป็นอะไรได้ถึง 80-90% เลยครับ 나도 한국의 응급실에서 3년간 일한 적이 있습니다. ตัวผมเองเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่แผนกฉุกเฉินครับที่เกาหลี3 ปี 그러면 환자가 와서 배가 아프다고 왔습니다. เวลาคนไข้ปวดท้องมาที่โรงพยาบาล 그러면 제가 어디가 아프냐고 손가락 하나로 짚어보라고 합니다. ผมก็จะบอกให้เขาเนี่ยลองใช้นิ้วจิ้มดูว่าปวดท้องตรงไหน 만약에 손가락이 이 배꼽을 짚으면 그러면 저는 아 이거 별거 아니라고 얘기합니다. ถ้าเขาจิ้มตรงสะดือว่าปวดท้องตรงสะดือผมก็จะรู้ได้เลยว่าโอเคนี่เป็นอาการปวดธรรมดาทั่วไป 아무리 토하고 설사해도 배꼽이 아프다고 하면 크게 걱정하지 말고 일단 조금 지켜보자고 합니다. ถ้าไม่ว่าเขาจะอ้วกเยอะขนาดไหนหรือว่าท้องเสียมากขนาดไหนแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาปวดบริเวณสะดืออันนี้ผมก็จะบอกให้เขาวางใจได้เลย 그런데 만약에 오른쪽 위쪽이 아프거나 이 아픈 게 등까지 같이 아프면 아 이거는 심각한 병일 수 있다고 생각합니다. แต่ถ้าสมมติว่าเขาปวดท้องฝั่งขวาด้านบนแล้วลามไปถึงหลังเนี่ยเราจะต้องคิดว่าเนี่ยอาจจะเป็นโรคที่ร้ายแรงก็ได้ 그래서 그때부터는 무엇을 먹었는지 어떤 음식을 먹으면 이런 게 나타나는지 또 아플 때는 어떻게 했는지 얼마나 오래 갔는지 다 문진을 합니다. หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มซักประวัติละเอียดขึ้นว่าไปทานอะไรมาปวดท้องตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ครับ 문진만 잘해도 정확도가 올라갑니다. แค่เราเนี่ยซักประวัติให้ชัดเจนนะครับเราก็จะได้ความชัดเจนขึ้นเพิ่มขึ้นครับว่าโรคที่เขาเป็นคืออะไร 근데 전 세계 의사들이 문진을 별로 안 합니다. แต่ว่าคุณหมอหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบซักประวัติครับ 차라리 검사하라고 보냅니다. เขาจะส่งไปตรวจอย่างเดียวเลย 왜냐하면 수입이 있기 때문입니다. เพราะว่ามันจะทำให้ได้รายได้ครับ 그리고 문진만 하게 되면 뭔가 자기가 불안하기도 합니다. เพราะว่าถ้าใช้การซักประวัติในการรักษาคนไข้อย่างเดียวคุณหมอเองเนี่ยก็รู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกัน
그래서 반드시 검사를 하게 합니다. เขาก็เลยจะให้คนไข้เนี่ยได้ตรวจ 하지만 문진만 잘해도 그 사람을 잘 알 수 있습니다. แต่ว่าแค่เราซักประวัติให้ดีเราก็รู้สามารถรู้ได้แล้วครับว่าเขาเป็นอะไร 그래서 우리 A케어는 전 세계 최고의 문진 프로그램을 이제 5월 안에 완성을 합니다. ดังนั้นแอปพลิเคชัน A-Care เนี่ยจะกลายเป็นแอปพลิเคชันที่ซักประวัติได้ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกและจะเสร็จสมบูรณ์ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ 우리가 10명의 의사를 동원해서 전 세계에서 사용하는 모든 문진을 다 끌어모았습니다. เราเนี่ยได้รวบรวมคุณหมอ10 คนนะครับมาแล้วก็คิดหาคำถามซักประวัติเนี่ยที่มีทั้งหมดในโลกเนี่ยมาอยู่ในแอป A-Care ทั้งหมดครับ 그래서 그거를 1단계 문진, 2단계 문진, 3단계 문진으로 나눴습니다. เราก็แบ่งเป็นการซักประวัติขั้นที่ 1, 2 และ 3 ครับ 여러분이 1단계 문제는 간단한데 그것만 하게 되면 아마 장 쪽에 문제 있을 것 같다. 아마도 호흡기 문제 있을 것 같다. 이렇게 애매하게 답을 줍니다. ในการตรวจซักประวัติขั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คร่าวๆมากๆเลยแล้วมันจะเหมือนโยนคำถามมาให้เราครับว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของลำไส้ก็ได้หรือเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องระบบทางเดินหายใจก็ได้ 2단계 문진을 하면 그때는 좀 더 정확하게 답을 줍니다. แต่พอเราไปขั้นที่2เนี่ยเริ่มจะมีคำตอบที่ชัดเจนให้เราขึ้นกว่าเดิมครับ 3단계 문진을 하면 병원에서 의사들이 하는 것만큼 답을 줍니다. ส่วนพอเราข้ามไประดับที่3นะครับเราจะได้คำตอบที่เปรียบเสมือนหมอจากโรงพยาบาลมาตอบให้เราเลย 그리고 필요하면 여러분들이 병원이 다 했던 기록이나 검사 받은 거나 검진 받은 거를 그 안에 집어넣을 수 있습니다. แล้วก็ถ้าจำเป็นถ้าทุกคนต้องการเนี่ยเราสามารถนำผลการตรวจสุขภาพเนี่ยที่เราตรวจจากโรงพยาบาลใส่ลงไปในแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยครับ 그리고 요즘에는 DNA 검사가 아주 정확도가 올라갔습니다. แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยผลการตรวจ DNA เนี่ยมันเป็นอะไรที่แม่นยำขึ้นมากๆครับ 옛날에는 DNA 검사가 한 번 하는데 너무 비쌌습니다. 한 140만 원 했습니다. สมัยก่อนเนี่ยเวลาจะตรวจ DNA ทีหนึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆครับประมาณ1,400,000 วอน 그리고 정확도도 떨어졌습니다. แล้วความแม่นยำเนี่ยก็ไม่ได้แม่นยำสูงขนาดนั้นด้วย 하지만 이제는 DNA 검사가 너무 가격이 내려갔습니다. แต่ว่าทุกวันนี้การตรวจ DNA ราคาถูกลงมากแล้วครับ 그래서 A케어에서는 원하면 DNA 검사를 우리가 하게 해줍니다. และในแอปพลิเคชัน A-Care ของเราถ้าทุกคนต้องการเราสามารถทำให้ทุกคนตรวจ DNA ในแอปนี้ได้ด้วยครับ 이것만 하는 게 아니라 여러분들의 이 체형도 봅니다. เราไม่ได้ทำให้แค่นี้นะครับเขาจะดูในเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของทุกคนด้วยครับ 여러분들의 모발 상태도 볼 겁니다. เขาจะดูในเรื่องสภาพเส้นผมของเราด้วย 여러분들의 습관도 볼 겁니다. เขาจะดูนิสัยของเราด้วยครับ 그래서 여러분들에게 솔루션을 줄 겁니다. แล้วเขาก็จะหาวิธีแก้ปัญหาให้เรา 그리고 AI와 전문가가 여러분들을 도울 겁니다. และ AI กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือทุกคน 여러분 나이가 60, 70, 80된 할머니들이 어떻게 걷는지 아세요? ทุกคนรู้ไหมครับว่าผู้สูงอายุวัย60, 70, 80 ปีเนี่ยเวลาเขาเดินยังไง 일단 나이가 드는 여성들은 다리가 이렇게 벌어집니다. ผู้หญิงนะครับที่เป็นวัยสูงอายุแล้วขาเขาจะอ้าออกแบบนี้ 그리고 무릎이 구부러집니다. เข่าจะงอครับ 그러면 자꾸 앞으로 쏟아질 것 แล้ว 같습니다. ก็จะโน้มตัวลงมาข้างหน้านิดหนึ่ง 그래서 손을 뒤로 보냅니다. แล้วเขาก็จะเอามือไปเท้าไว้ด้านหลัง 그리고 이렇게 걷습니다. แล้วเขาก็จะเดินแบบนี้ครับ 여러분 나중에 나이가 들어서 이렇게 걷고 싶나요? ทุกคนอยากเดินแบบนี้ไหมครับตอนอายุเยอะขึ้น 이렇게 안 걷는 사람들은 이렇게도 걷습니다. คนที่ไม่เดินแบบนั้นก็จะมีท่านี้ครับที่เดิน 다리가 벌어지고 무릎이 붓습니다. เขาก็จะเดินท่านี้ครับเข่างอครับ 넘어질 것 같으니 손이 뒤로 갑니다. แล้วพอเหมือนจะล้มมือจะดีดไปด้านหลัง 그렇게 걷습니다. แล้วก็เดินแบบนี้ครับ A케어는 이런 거를 다 예방할 겁니다. ซึ่งแอป A-Care ของเราเนี่ยจะป้องกันสิ่งนี้ให้เราทั้งหมดเลยครับก่อนที่มันจะเกิดขึ้น
이렇게 걷는 이유가 다 있습니다. 의학적으로. และในทางการแพทย์เนี่ยมันมีเหตุผลทั้งหมดนะครับว่าทำไมคนที่สูงอายุแล้วจะต้องเดินแบบนี้ 제가 간단히 설명을 드리면 우리 몸에서는 내가 이렇게 체형을 딱 잡는데 제일 중요한 감각이 발목에 있습니다. ผมจะบอกว่าทำไมครับเวลาร่างกายของเราเวลายืนเนี่ยตัวสัมผัสที่สำคัญที่สุดในการยืนแล้วมันจะช่วยเราได้คือข้อเท้าครับ 근데 나이가 먹으면 이 발목에서 올라오는 신호가 뇌까지 가는 게 약해집니다. แต่ว่าพอเราอายุเยอะขึ้นแล้วไอ้สัญญาณที่ส่งจากข้อเท้าขึ้นมายังสมองเนี่ยมันจะส่งมาช้าลงครับ 요 발목은 이 바닥과 가까이에 있어서 내가 이쪽으로 넘어지려고 할 때 굳이 안 넘어지고 조금만 힘을 쓰면 버틸 수 있습니다. ข้อเท้าเนี่ยมันอยู่ใกล้พื้นใช่ไหมครับถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเหมือนจะล้มเซจะล้มเราจะไม่ล้มทันทีเลยแล้วสมองเราจะสั่งการให้เราพยุงตัวเองขึ้นมาให้ยืนได้ 근데 발목 신호가 없어지면 안 넘어지게 조정하는 관절이 엉덩이 관절이 됩니다. แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสัญญาณของข้อเท้าเราไม่ดีเนี่ยเวลาเราจะล้มไอ้สัญญาณตรงนั้นมันจะไม่มาจากข้อเท้าแต่มันจะเป็นข้อต่อฝั่งก้นครับ 왜냐하면 엉덩이에는 근육이 크고 많기 때문입니다. เพราะว่าทางก้นของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่แล้วก็เยอะครับ 그래서 할머니들이 엉덩이를 사용해서 걷는 겁니다. คุณยายเนี่ยก็เลยจะต้องใช้ก้นในการเดิน 여러분들이 만약에 체형을 잘 잡고 싶으면 아주 간단합니다. 수시로 발목 돌리는 운동을 해야 됩니다. ถ้าทุกคนอยากจะมีลักษณะทางกายภาพที่ดีทุกคนจะต้องหมุนข้อเท้าอยู่บ่อยๆครับ 대신 이렇게 발목을 돌릴 때 딴 생각하고 돌리는 게 아니라 내 발목이 어떻게 돌아가는지를 눈 감고 느끼면서 돌리면 됩니다. แต่เวลาหมุนข้อเท้าเนี่ยไม่ใช่ว่ายืนหมุนแล้วคิดเหม่อลอยอะไรไปเรื่องอื่นนะครับเราต้องคิดว่าตอนนี้ข้อเท้าของเรากำลังหมุนไปในท่าไหน 이런 습관만 들이면 여러분들이 나중에 체형이 멋있게 유지됩니다. แค่ทุกคนทำสิ่งนี้ให้เป็นนิสัยลักษณะภายนอกของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแล้วครับ 그러면 여러분들이 80살 할머니가 돼도 아주 멋있게 당당하게 딱 체형을 잡을 수 있습니다. ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะกลายเป็นคุณยายอายุ80แล้วเราก็ยังสามารถรักษากายภาพข้างนอกเราแล้วกลายเป็นมีกายภาพที่ยอดเยี่ยมได้ครับ 여러분 이런 문진을 우리가 전 세계에 있는 모든 의사들이 쓰는 문진을 우리 10명의 의사들이 다 모았습니다. ซึ่งการซักประวัติแบบนี้นะครับเป็นการซักประวัติที่เรารวบรวมมาจากทั่วโลกเลยครับหมอ10คนที่เรารวบรวมตัวมาทำงานด้วยกัน 그래서 지금 AI에게 학습을 시키고 있습니다. ตอนนี้เรากำลังทำให้ AI เนี่ยมันเรียนรู้สิ่งนี้อยู่ครับ 그 다음에 두 번째 각 기관별 뭐 호흡기, 심장 이런 모든 문진을 또 다 저희가 모아서 AI에게 학습을 시키고 있습니다. แล้วเราก็กำลังทำให้ AI เนี่ยได้เรียนรู้ระบบต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราทั้งหมดเลยครับ 여러분 이렇게 문진에 집중하는 앱이 없습니다. ในโลกนี้ไม่มีแอปพลิเคชันไหนที่เราใส่ใจกับการซักประวัติแบบนี้มาก่อนแล้วครับ 왜냐하면 이 문진에 집중해 봐야 돈을 못 벌기 때문입니다. เพราะว่าต่อให้โฟกัสกับการซักประวัติไปสักเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถทำเงินได้นั่นเอง 저는 그래서 그들이 기초를 잃어버렸다고 생각합니다. ผมก็เลยคิดว่าคนพวกนั้นนะครับเขาได้ละทิ้งพื้นฐานเหล่านั้นไป 여러분 아마 삼성 핸드폰이나 애플 아이폰을 쓰시면 삼성 헬스나 아이폰 헬스 같은 이런 앱이 있는 걸 알 겁니다. ถ้าเป็นคนที่ใช้ Samsung หรือ iPhone เนี่ยก็น่าจะเห็นว่ามีแอป Samsung Health หรือว่า iPhone Health ครับ Apple Health 거기는 걸음수를 측정하고 심박수를 측정하고 혈압을 측정하고 수면을 측정합니다. ในแอปนั้นเนี่ยเขาก็จะนับก้าวให้เราใช่ไหมครับนับจังหวะอัตราการเต้นหัวใจแล้วก็ตรวจสุขภาพการนอนของเรา 왜냐하면 그 사람들은 데이터를 많이 모으려고 하기 때문입니다. ที่เขาทำแบบนั้นเพราะว่าเขาต้องการที่จะรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด 데이터가 많이 모아지면 비즈니스를 할 수 있기 때문입니다. และเมื่อเขามีข้อมูลมากที่สุดแล้วเขาก็จะสามารถทำธุรกิจได้ 하지만 우리 애터미는 기초로 돌아가서 가장 중요한 거를 합니다. แต่อะโทมี่ของเราเนี่ยเราย้อนกลับไปตรงที่พื้นฐานสุดๆเลยครับ 그게 여러분들을 위하는 진짜 중요한 것이기 때문입니다. เพราะว่าการที่เริ่มจากการซักประวัติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนแล้ว
여러분이 이 문진을 이 생활 습관 우리 그 문진까지 해서 이거를 모으는 데만 우리 지금 2년 동안 하고 있습니다. ตอนนี้นะครับที่เรากำลังพัฒนาแอปอยู่เนี่ยแค่การซักประวัติเตรียมหาคำถามเพื่อจะมาซักประวัติทุกคนเนี่ยเราใช้เวลาถึง2 ปีครับในการรวบรวมข้อมูลทั้งหมด 최근에 생활 습관 의학이라는 것이 미국에서 시작됐습니다. ตอนนี้ที่เมื่อเร็วๆนี้ครับที่อเมริกาเนี่ยได้เริ่มมีการซักประวัติพฤติกรรมการใช้ชีวิตเกิดขึ้น 제가 어제 그저께 아메이 그 브랜드 센터를 한번 제가 방문했습니다. เมื่อวันก่อนครับผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมที่บริษัทแอมเวย์ 그랬더니 아메이는 벌써 발빠르게 라이프스타일 메디신 6 필라를 보여주고 있었습니다. ตอนนี้แอมเวย์เนี่ยเขาได้นำหน้าไปอีกก้าวหนึ่งแล้วเขาได้เริ่มโชว์สิ่งที่เรียกว่า Life Six Pillar แล้วครับ 라이프스타일 6 필라를 가지고 아메이 제품들을 이렇게 배치한 걸 제가 봤습니다. ซึ่งในช่วง Lifestyle Six Pillar ตัวนี้เนี่ยเขาได้เอาผลิตภัณฑ์ของเขามาโชว์ให้เราดูครับ 여러분들 그거 아세요? 제가 라이프스타일 메디신 미국 전문 의사 자격증을 딴 사람입니다. ซึ่งทุกคนรู้อะไรไหมครับผมเนี่ยเป็นคุณหมอที่ได้ใบรับรองใบ Certificate จากการที่มาทำ Lifestyle Medicine Six Pillar ตัวนี้ 그래서 제가 전문가의 눈으로 봤습니다. ตอนที่ผมไปแอมเวย์ผมก็เลยใช้สายตาของคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมองเข้าไปในตรงนั้นครับ 제 생각은 흉내는 냈는데 아직 기초가 부족하구나는 생각입니다. เท่าที่ผมคิดนะครับคือเขาเนี่ยอาจจะทำเหมือนว่ามันเป็นแบบนั้นได้แต่จริงๆแล้วเขายังขาดพื้นฐานครับ A케어는 지금도 한국에서 라이프스타일 메디신 학회랑 어소시에이션이랑 이 작업을 우리가 같이 하고 있습니다. ซึ่งเราเองเนี่ยก็กำลังทำเขาเรียกว่าสัมมนาวิชาการครับกับทางอเมริกาอยู่ในเรื่องของ Lifestyle Medicine ตัวนี้ 그래서 거기 있는 의사들과 학회에 있는 사람들이 우리가 하는 거 보고 깜짝 놀랍니다. คนที่เป็นหมอที่อยู่ในงานสัมมนาตรงนั้นเนี่ยพอเห็นสิ่งที่เราจะทำเขาก็ตกใจครับ 그래서 우리가 정말 잘 만들면 라이프스타일 메디신 어소시에이션 학회의 1호 공식 앱으로 인정해 주겠다고 했습니다. ดังนั้นถ้าเราทำมันออกมาได้ดีเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะยอมรับเลยว่าแอปพลิเคชันของเราเป็นอันดับหนึ่งใน Lifestyle Medicine Association ครับ 다시 말하면 우리 앱은 이 A케어는 전문가들이 공식적으로 인정하는 첫 번째 앱이 될 가능성이 높습니다. สรุปง่ายๆก็คือแอปพลิเคชัน A-Care เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่มีเปอร์เซ็นต์ที่ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเนี่ยจะยอมรับให้เราเป็นแอปพลิเคชันสุขภาพอันดับหนึ่งของโลกได้ครับ 이렇게 문제이 다 끝나면 이제는 분석에 들어갑니다. พอเราซักประวัติเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มเข้าไปวิเคราะห์แล้ว 여러분들의 건강 유형을 분석합니다. เราจะเริ่มวิเคราะห์ครับว่าสุขภาพของคุณเนี่ยอยู่ในประเภทไหน 여러분들의 질병을 예측합니다. แล้วก็จะคาดการณ์โรคที่คุณเป็น 자, 여기서는 이게 자궁암이라고 합니다. ตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามะเร็งปากมดลูก 자궁암이 걸릴 확률이 11.3%입니다. ตรงนี้ข้อมูลบอกว่าเรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูก 11.3% 당신은 간암에 걸릴 확률이 40%라고 앱이 얘기해 줍니다. แอปอาจจะบอกเราว่าคุณเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเป็นมะเร็งตับ 40% 건강을 유지하려면 면역을 유지해라, 피로를 관리해라, 수면을 해야 된다 이런 걸 얘기해 줍니다. แล้วมันก็จะบอกเราว่าถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพที่ดีอยากจะดูแลสุขภาพคุณจะต้องดูแลการนอนของทุกคนของตัวเองให้ดีดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันของตัวเองให้ดี 여러분들의 얼굴에 있는 모공을 관리하려면 또 어떻게 해야 되는지를 알려줍니다. และแอปก็จะบอกเราด้วยว่าถ้าเราอยากจะดูแลรูขุมขนบนใบหน้าของเราจะต้องทำยังไง 여러분 수면도 분석을 다 해줍니다. แล้วมันก็จะวิเคราะห์การนอนของเราด้วยครับ 사실 수면은 여러분들이 잠들고 첫 4시간이 제일 중요합니다. จริงๆแล้วการนอนเนี่ย4 ชั่วโมงแรกหลังจากเรานอนหลับเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุด 왜냐하면
4시간 안에 수면이 1단계, 2단계, 3단계, 4단계가 있는데 3, 4단계를 들어가야 됩니다. เพราะว่าใน4ชั่วโมงแรกเนี่ยปกติเวลานอนเราจะมี4ขั้นระดับในการหลับของเราขั้น1 2 3 4ซึ่งใน4ชั่วโมงแรกจะต้องไปถึงขั้น4ให้ได้ 수면이 깊은 수면에 첫 4시간 안에 잠겨 있어야 노폐물을 다 꺼냅니다. เราจะต้องนอนหลับให้สนิทเลยภายใน4ชั่วโมงแรกพวกของเสียต่างๆในสมองของเราเนี่ยมันถึงจะถูกขับออกไป 그리고 충전을 해줍니다. แล้วมันจะชาร์จแบตให้ตัวเราได้ 그래서 당신의 수면이 무엇이 잘못됐는지 A케어가 설명을 해줍니다. แล้ว A-Care เนี่ยก็จะมาอธิบายให้เราฟังได้ครับว่าการนอนของเราตอนเนี้ยมันผิดปกติอะไรยังไงอยู่หรือเปล่า 또 아울러 여러분들의 노화 속도를 알려줍니다. และมันก็จะบอกถึงความเร็วในการแก่ตัวของเราด้วย 여러분들이 가진 어떤 이 면역이나 간이나 관절이나 이런 모든 것에 있어서 노화가 얼마나 빨리 되는지를 알려줍니다. มันจะบอกเราโดยการที่มันจะดูจากภูมิคุ้มกันของเรา แล้วก็ดูจากพวกค่าตับค่าอะไรของเราเงี้ยครับแล้วจะบอกเราได้ว่าความเร็วในการเสื่อมวัยของเรามันเท่าไหร่แล้วตอนนี้ 여러분들의 체형이나 관절의 노화가 빨리 진행되면 여러분은 60살만 돼도 이루고 걸을 겁니다. ถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่มีอาการแก่ตัวของไม่ว่าจะเป็นข้อเสื่อมข้อต่อหรือว่าสรีระร่างกายของเราเนี่ยแก่ตัวเร็วแสดงว่าตอนที่เราแก่เป็นอายุ70-80เราจะเดินแบบนั้นครับ 자, 이제 문제를 알았으면 어떻게 이걸 해결 방법을 줘야 됩니다. ทีนี้พอเรารู้ปัญหาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องให้วิธีแก้ไขปัญหา 자, 근데 제가 어제도 얘기했지만 의사들이 여러분들이 병원에 오면 짜게 먹지 마라, 야채 많이 먹어라, 탄수화물 밥이나 쌀을 많이 먹지 마라, 천천히 먹어라 이런 얘기를 많이 합니다. แต่อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วเมื่อวานเวลาเราไปหาหมอเนี่ยหมอก็จะมักจะแนะนำเราว่าอย่ากินเค็มให้กินผักเยอะๆแล้วก็อย่ากินข้าวเยอะให้เคี้ยวช้า 여러분 그런 거 다 할 수 있나요? ๆเราทำทุกอย่างนั้นได้ไหมครับทุกคน 여러분 자녀들한테 핸드폰을 그만 보라고 하면 그 친구들이 그만 보나요? เวลาเราบอกลูกว่าเลิกเล่นโทรศัพท์ได้แล้วลูกเลิกไหมครับ 잘 안 되죠. ไม่ค่อยเลิกใช่ไหมครับ 그래서 어느 정도는 하지만 내가 원하는 수준까지는 어렵습니다. แน่นอนว่าเราอาจจะทำได้ประมาณหนึ่งครับแต่มันไม่สามารถทำได้จนถึงระดับขั้นที่เราต้องการ 그래서 그거를 도와주는 우리 애터미의 제품이 정말 필요합니다. ทีนี้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีผลิตภัณฑ์อะโทมี่เนี่ยที่จะมาช่วยในเรื่องนั้นครับ 그래서 A케어가 거기에 맞는 제품을 추천해 줍니다. A-Care เนี่ยก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับปัญหาที่เราเจอให้ครับ AI가 여러분들에게 제품을 추천하면서 그 이유를 설명을 해줍니다. AI จะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเราให้ แล้วก็จะบอกว่าเหตุผลนั้นคืออะไร 여러분 다이어트에 관심 많으신가요? ทุกคนสนใจในเรื่องการไดเอทกันมากไหมครับมานี่ 다이어트에 관심 있는 분들은 우리 애터미 제품 중에서 유산균 꼭 드셔야 됩니다. สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการไดเอทเนี่ยอยากจะให้ทานอะโทมี่โปรไบโอติกกันครับ 근데 유산균만 먹으면 안 되고 섬유질을 같이 먹어야 됩니다. แต่ว่ากินแค่โปรไบโอติกไม่ได้นะครับเราต้องกินตัวที่เป็นใยอาหารด้วย 이 섬유질은 야채나 채소를 얘기합니다. ตัวใยอาหารตัวเนี้ยมันก็จะหมายถึงพวกผักพืชผักต่าง 왜냐하면 유산균이 야채나 채소의 섬유질을 먹고 힘을 내기 때문입니다. ๆ เพราะว่าตัวโปรไบโอติกเนี่ยมันจะทานตัวใยอาหารจากผักพวกนี้แล้วมันจะมีแรงขึ้นครับ 근데 유산균만 먹으면 효과가 떨어집니다. ถ้าเรากินแค่โปรไบโอติกเนี่ยเอฟเฟกต์หรือผลของมันอาจจะลดลงได้ 근데 야채를 싫어하는 사람도 있습니다. แต่ก็มีบางคนที่ไม่ชอบกินผักใช่ไหมครับ 그런 사람들은 우리 애터미에 태국도 들어올 건데 차전자피를 먹으면 됩니다. 뭐예요? 실리움, 차전자피라고 있어요. 차전자피. 차전자피. ไซอะไรนะคะไซเลียมฮัทเหรอฮัทโอเคถ้าทุกคนเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักนะครับให้กินไซเลียมฮัทได้เลยครับซึ่งจะเข้ามาในประเทศไทยแล้ว 그리고
여주를 같이 먹으면 됩니다. แล้วก็กินกับโนนิ 왜냐하면 여주는 우리가 먼저 먹으면 인슐린을 미리 분비를 시킵니다. ยอจีนโนนิอาเนีย 아, ยอจูมาลาขี้นกค่ะไม่ใช่โนนินะคะขอโทษด้วยค่ะ กินกับไอตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์มาลาขี้นกค่ะ 그래서 우리 한국에서는 제가 1대1로 상담을 하면 혈당 관리를 해서는 이렇게 먹고 심장 혈관 관리하기 위해서는 이렇게 먹고 제가 다 얘기를 해줍니다. ดังนั้นพอเรามาปรึกษามาคุยกับแอปแล้วเนี่ยได้มีการซักประวัติแล้ว มันก็จะแนะนำให้เราหมดเลยว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของระดับน้ำตาล เราต้องกินตัวนี้ 근데 문제는 먹으라고 해도 안 먹습니다. แต่ปัญหาคือเวลาไปเจอหมอ เวลาเขาแนะนำอะไรมาบอกให้เรากินเราก็จะไม่ค่อยกิน 꾸준히 안 먹습니다. แล้วก็ไม่กินอย่างต่อเนื่อง 그러면 A케어의 AI가 먹는 습관을 훈련시킵니다. ดังนั้นตัว AI ที่อยู่ในแอป A-Care เนี่ยก็จะช่วยฝึกนิสัยให้เรากินครับ 여러분들이 만약에 어떤 사람의 A케어를 소개해서 앱을 깔게 되면 그 사람들에게 맞는 상품을 AI가 자동으로 이렇게 추천을 해주게 되는 겁니다. ถ้าทุกคนแนะนำแอป A-Care ออกไปให้คนข้างนอกใช้พอเขาใช้แล้วเนี่ยเกิดปัญหาอะไรตัวแอปเนี่ยก็จะแนะนำว่าเขาควรกินผลิตภัณฑ์อะไรให้อัตโนมัติเลย 또 요거는 우리 회원들에게만 제공되는 건데 다른 회사와의 제품을 태국은 태국대로 우리가 나중에 만들 겁니다. 제품 비교를 해줍니다. แล้วก็ตัวแอปตัวนี้มันจะใช้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะใช้ได้ก็คือมันจะมีฟังก์ชันที่จะช่วยเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรากับบริษัทอื่นด้วย 그러면 여러분들이 우리 애터미 제품이 얼마나 좋은지 비교를 해서 알 수 있습니다. ทีนี้เราเนี่ยก็จะสามารถเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็จะรู้ได้แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของ Atomy เนี่ยมันดีกว่าที่อื่นขนาดไหน 그분들이 여러분이 살고 있는 그런 습관들을 또 제안을 해줍니다. แล้วมันก็จะช่วยแนะนำนิสัยในการใช้ชีวิตของเราให้ด้วยครับ 원하는 습관을 여러분들이 고르시면 A케어의 AI가 여러분들을 습관을 만들도록 형성해 줍니다. แล้วพอเราเลือกครับว่าเราอยากจะฝึกนิสัยของเราแบบไหน A-Care ตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันครับ 여러분 습관을 만드는데 얼마의 시간이 필요한지 아시나요? ทุกคนรู้ไหมครับว่าการสร้างนิสัยเนี่ยมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ 21일입니다. 21일. 21일은 약해요. อันนั้นยังน้อยไปครับ21 91일입니다. 90일도 약해요. อันนั้นก็น้อยไปครับ 1년입니다. 아, 1년은 많아요. 1 ปีเยอะไปครับ 습관 만드는 데는 6개월이 필요합니다. ต้องใช้เวลา6 เดือนครับ 여러분 습관은요, 여러분들 뇌에 하나의 회로를 만드는 겁니다. การสร้างนิสัยเนี่ยเป็นเหมือนการสร้างวงจรหนึ่งครับให้กับสมองของเรา 여러분들이 만약에 명절 때 맛있는 음식이 많이 나와서 많이 먹습니다. ถ้าสมมุตินะครับเวลาเรามีงานเทศกาลแล้วมีของอร่อยเยอะมากแล้วเราก็กินไปเยอะมาก 어떨 때는 너무 많이 막 먹는 그런 맛있는 것이 나올 때도 있습니다. ๆบางทีก็จะมีของอร่อยที่แบบว่ากินจนหยุดไม่อยู่เลย 그러면 옆구리에 살이 찝니다. มันก็จะทำให้เราเนี่ยออกข้าง 그리고 바지가 안 들어갑니다. ใส่กางเกงไม่ขึ้น 그러면 불편함을 느낍니다. เราก็จะเริ่มรู้สึกอึดอัดใช่ไหมครับ 의자에 앉아서 볼펜을 잡으려고 하면 옆구리가 접히는 게 느낍니다. เวลาเรานั่งเก้าอี้แล้วเราจะก้มไปหยิบปากกาเนี่ยพุงข้างๆของเราก็จะพับลงไปครับ 그러면 대부분의 사람들이 큰일 났다. 살 빼야지 하는 생각을 합니다. คนส่วนใหญ่พอเริ่มรู้สึกถึงสิ่งนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องลดน้ำหนักละ 왜냐하면 내 뇌에는 아직 6개월간 그 체중을 유지 안 했기 때문입니다. เพราะว่าสมองของเราเนี่ยยังไม่ได้จดจำในน้ำหนักตรงนั้นของเราได้ถึง6 เดือนนั่นเอง 근데 만약에 여러분들이 6개월 동안 같은 체중을 유지하면 문제가 생깁니다. แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่กับน้ำหนักเท่านั้น6 เดือนเนี่ยจะเริ่มเกิดปัญหาแล้ว 여러분들의 뇌에 뚱뚱한 체중에 관련된 회로가 생긴 겁니다. สมองของทุกคนเนี่ยก็จะสร้างวงจรความอ้วนอยู่ในนี้วนอยู่ในนี้ครับ 그래서 6개월 지난 뒤에 내가 다이어트를 해야겠다.
이러면 잘 안 됩니다. ดังนั้นพอผ่านไป 6 เดือนที่เราเริ่มอยู่กับน้ำหนักเยอะๆแล้วเนี่ยพอเราจะคิดว่าต้องลดน้ำหนักแล้วมันก็จะค่อนข้างยากครับ 여러분들이 다이어트 하려고 밥을 굶으면 힘들게 만듭니다. แต่ถ้าทุกคนเริ่มที่อยากจะไดเอทแล้วจะอดข้าวอันเนี้ยจะทำให้ทุกคนลำบาก 내가 막 운동을 하려고 하면 귀찮게 만듭니다. พอเราเริ่มอยากจะออกกำลังกายสมองของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราขี้เกียจ 왜냐하면 이 살은 그때부터 내 거기 때문입니다. เพราะว่าน้ำหนักหรือแล้วก็ไขมันตรงเนี้ยมันกลายเป็นของเราแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นมา 뇌가 100kg을 내 거라고 인식을 하는 게 6개월 걸립니다. เพราะว่าสมองของเรามันจดจำมาเป็นเวลา 6 เดือนแล้วว่าน้ำหนัก100โลนั้นนะเป็นของเรา 자, 이런 거를 다 알고 있어야 습관을 바꿀 수 있습니다. เราต้องรู้ข้อมูลเหล่านี้แหละครับเราถึงจะสามารถเปลี่ยนนิสัยของเราได้ 그래서 우리가 AI를 훈련시켜서 습관을 바꾸도록 도와줍니다. ดังนั้นเราจะให้ AI เนี่ยเรียนรู้ในนิสัยเหล่านี้แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยเปลี่ยนนิสัยได้ 습관의 형성을 위한 우리가 시스템이 있는데 และเรามีระบบในการที่จะทำให้เราสร้างนิสัยได้ครับ 내가 만약에 100kg의 체중이 늘었다. สมมุติว่าเราน้ำหนักขึ้นไป100 กิโล 그러면 내가 살을 빼야겠다고 행동을 합니다. เราก็จะเริ่มออกกำลังกายเพื่อที่จะให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้ถูกไหมครับ 이거를 지속하게 만드는 게 제일 중요합니다. แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือการที่จะทำให้เราทำมันอย่างต่อเนื่อง 그리고 뭔가 잘하면 보상을 줘야 됩니다. แล้วถ้าสมมติเราทำได้ดีเนี่ยมันจะต้องมีการให้รางวัล 이게 계속 사이클로 회전하면 살이 빠집니다. ถ้าเราสร้างนิสัยให้มันเป็นระบบวงจรแบบนี้ได้ เราจะสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จครับ 여러분들이 파트너를 모아서 우리 사업을 하게 하면 그 사람이 뇌에 애텀이라는 회로가 만들어지기까지는 6개월이 필요합니다. ดังนั้นเวลาที่ทุกคนรวบรวมผู้คนเข้ามาเพื่อที่จะทำธุรกิจในธุรกิจเราต้องใช้เวลา 6 เดือนในการทำให้สมองของเขาเนี่ยมีคำว่าอะโทมีเป็นวงจรอยู่ในนั้น 최소한 6개월이기 때문에 1년으로 잡는 게 안전합니다. เพราะว่ามันเป็นอย่างน้อย 6 เดือนถึงจะฝึกเป็นนิสัยได้อย่างดังนั้นเราต้องกำหนดเวลาเลยว่า 1 ปีถึงจะปลอดภัย 그거를 의학적으로는 뇌 기억 회로라 그래서 이름을 인그램이라고 합니다. อันนี้เนี่ยทางการแพทย์เรียกว่าอินแกรมก็คือวงจรความจำของสมองครับ 여러분들의 파트너에게 인그램을 만들어줘야 그 사람은 애터미 맨이 됩니다. เราต้องทำให้พาร์ทเนอร์ของเราเนี่ยได้มีวงจรความจำนั้นความจำกับเกี่ยวกับอะโทมีในสมองก่อนครับเขาถึงจะกลายเป็นคนอะโทมีอย่างเต็มตัว 그러면 애터미 사업을 하겠냐고 신호를 줍니다. แล้วทีนี้เราก็ส่งสัญญาณไปหาเขาว่าจะทำธุรกิจอะโทมีไหม 그러면 그 사람이 목표를 인생 시나리오 쓰고 목표를 설정하고 골 세팅을 합니다. 그리고 결심을 합니다. หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มตั้งเป้าหมายตั้งเป้าชีวิตของตัวเองแล้วครับ 그리고 나서 명단을 작성하고 초대하고 제품을 같이 쓰고 관리하고 이렇게 하는 것을 행동이라고 합니다. หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจลิสต์รายชื่อแล้วก็เชิญชวนครับมันจะออกมาเป็นพฤติกรรมการกระทำครับ 요 행동을 계속하게 하다 보면은 인그램이 생기는 겁니다. พอเขาทำพฤติกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเกิดวงจรในสมองขึ้น 중간에 자꾸 안 하려고 합니다. แต่ช่วงระหว่างทางเนี่ยบางทีอาจจะเริ่มไม่อยากทำรู้สึกไม่อยากทำขึ้นมาได้ 그 중간에 탈락할 수도 있습니다. ดังนั้นเขาอาจจะเหมือนตกรอบไปในระหว่างทาง 그거는 여러분들이 다이어트를 중간에 안 하려고 하는 거랑 똑같습니다. มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยกำลังไดเอทอยู่ดีๆแล้วระหว่างทางเราหยุดไปนั่นแหละครับ 여러분의 파트너가 혹시 우리 사업을 하기로 했다가 중간에 탈락한다면 뭐라고 하지 마세요. ถ้าดังนั้นเวลาพาร์ทเนอร์ของเราเนี่ยตั้งใจจะทำธุรกิจแล้วทำไปสักพักระหว่างทางเขาหยุดไปเนี่ยก็ไม่ต้องไปว่าอะไรเขานะครับ 서운해하지도 마세요. แล้วก็ไม่ต้องไปรู้สึกเสียใจด้วย 그 사람은 다이어트를 하려다가 실패한 거랑 비슷한 겁니다. ให้คิดซะว่าก็เหมือนกับการที่เขาไดเอทแล้วก็ล้มเหลว 하지만 다이어트는 한 번 실패해도 시간이 지나면 또 시도합니다. แต่ว่าไดเอทเนี่ยต่อให้เราเริ่มแล้วล้มเหลวไปเมื่อเวลาผ่านไปเราเริ่มใหม่ได้ถูกไหมครับ 그래서 다음에 또 시도할 때까지 기다리시면 됩니다. เราก็แค่รอจนกว่าจะถึงวันที่เขาเนี่ยเริ่มต้นใหม่ก็พอ 그래서 우리 A케어는
여러분들의 습관을 잘 어떻게 하면 만드는지 우리가 다 학습을 지금 시키고 있습니다. ดังนั้น A-Care ตอนนี้เนี่ยกำลังทำให้ AI มันเรียนรู้ว่าระบบความคิดหรือว่านิสัยต่างๆเนี่ยมันจะต้องดำเนินไปยังไงเราทำให้มันเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นอยู่ครับ 여러분들이 A케어에서 할 게 하나 있습니다. มีอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทุกคนจะต้องทำในแอปพลิเคชัน A-Care 이거는 여러분들이 해주셔야 됩니다. และสิ่งนี้ทุกคนจะต้องทำมันนะครับ 그게 뭐냐면 여러분들이 A케어 앱에다가 적는 겁니다. ก็คือการจดบันทึกในแอป A-Care นั่นเองครับ 그래서 우리가 이거를 세 줄 노트라고 합니다. 3라인 노트라고 합니다. เราเรียกมันว่าการจดบันทึก3บรรทัดครับ 여러분 이 세 줄 노트는 제가 20살부터 매일 적고 있는 겁니다. ผมเนี่ยเขียนจดบันทึกวันละ3บรรทัดตั้งแต่อายุ20จนถึงทุกวันนี้ 근데 성공을 유지하는데 성공을 얻는 데 있어서 정말 중요한 툴입니다. ซึ่งมันเป็นคู่มือเครื่องมือที่สำคัญมากๆในการที่จะทำให้เรารักษาความสำเร็จแล้วก็ได้ความสำเร็จมาได้ 그래서 제가 A케어에다가 이거를 집어넣습니다. ผมก็เลยนำเครื่องมือตัวเนี้ยใส่เข้าไปใน A-Care ครับ 여러분 매일 밤에 내가 오늘 아쉬웠던 거를 적습니다. ทุกคืนครับเราจะต้องกลับไปเขียนสิ่งที่เรารู้สึกเสียดายในวันนี้ 두 번째는 잘했던 거 적습니다. แล้วก็อย่างที่สองเขียนสิ่งที่เราทำได้ดีในวันนี้ 세 번째는 내일 내가 도전할 걸 적습니다. แล้วก็เขียนสิ่งที่เราจะท้าทายในวันพรุ่งนี้ 제가 바쁘면 저는 단어 하나만 적기도 합니다. เวลายุ่งมากๆเนี่ยผมอย่างน้อยต้องเขียนให้ได้1อย่างครับ 이걸 적으면서 여러분들이 습관이 생기는 겁니다. พอเราเขียนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดนิสัยขึ้นครับ 만약에 여러분들 다이어트를 시도하다가 실패했으면 첫 번째 적습니다. 내가 오늘 쌀국수를 너무 많이 먹었다. ถ้าสมมติว่าทุกคนไดเอทอยู่แล้วล้มเหลวไปให้เขียนไปข้อแรกเลยครับว่าวันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวเยอะเกิน 두 번째 내가 잘한 거 내가 10그릇을 먹으려다가 8그릇에 끝냈다. อย่างที่สองให้เราเขียนสิ่งที่เราทำได้ดีในวันนี้ก็คือตอนแรกกะจะกิน10ถ้วยแต่ว่าไปหยุดที่8ถ้วย 세 번째 내일은 한 그릇만 먹자. ข้อที่สามก็คือบอกว่าพรุ่งนี้เราจะกินแค่3ถ้วย 여러분들이 이렇게 내가 선택하고 결정할 때 여러분들이 삶이 행복해지고 내가 삶의 주체가 되는 겁니다. พอเราได้มีการจดบันทึกได้มีการเลือกที่เราจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้นะเราจะกลายเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองครับ 그래서 여러분들이 이 세 줄 노트는 성공에 상당히 유용한 도구입니다. ดังนั้นการจดบันทึก3บรรทัดเนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากๆต่อความสำเร็จของทุกคน 사업도 사실은 많이 활용할 수 있습니다. และสามารถนำไปใช้ในธุรกิจได้ด้วยครับ 저는 제가 기독교인이라 전도를 많이 했습니다. ผมเนี่ยเป็นคริสเตียนครับผมก็เผยแผ่ศาสนาเยอะมาก 그래서 1번 적습니다. 오늘 아무도 내 얘기를 안 들어줬다. ข้อหนึ่งผมก็จะเขียนเลยว่าวันนี้ไม่มีใครฟังสิ่งที่ผมพูดเลย 2번 지나가는 개는 듣더라. ข้อสองแต่ว่าก็ยังมีหมาที่เดินผ่านฟัง 3번 내일은 한 사람이라도 다시 한번 해보자. ข้อสามพรุ่งนี้ลองพูดให้ใครสักคนหนึ่งฟังแค่คนเดียวก็ยังดี 그래서 3번 적을 때 여러분들이 중요합니다. ข้อสามเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยครับ 내가 내일 해보자 하는 순간에 여러분들이 삶의 주체가 되기 때문입니다. ทันทีที่เรามีเป้าหมายแล้วว่าในวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของตัวเองได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองครับ 근데 사람은 혼자 성공할 수 없습니다. แต่คนเราเนี่ยมันไม่สามารถสำเร็จคนเดียวได้ 그래서 우리가 A케어에 이 성공을 위해서 커뮤니티, 챌린지, 코칭 기능을 넣습니다. ดังนั้นใน A-Care เราก็เลยได้ใส่ฟังก์ชันที่เรียกว่า Community Challenge แล้วก็ Coaching ลงไปด้วย 이 앱이 이제 5월 말쯤에 태국에 오픈이 되면 여러분들은 커뮤니티를 만들 수 있습니다. ดังนั้นถ้า A-Care เปิดตัวใน Atomy ประเทศไทยช่วงปลายเดือนพฤษภาเนี่ยทุกคนก็จะสามารถสร้าง Community ของตัวเองได้ 그래서 여러분들이 조직별로 이 커뮤니티 안에 들어올 수 있습니다. แล้วองค์กรของทุกคนเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาอยู่ใน Community นี้ได้ครับ 이런 커뮤니티를 통해서 필요하면 우리 전문가들이 AI가 여러분들을 도울 수 있습니다. ซึ่งใน Community นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือ AI ก็จะสามารถช่วยเหลือทุกคนได้เช่นกัน
사실은 이런 커뮤니티 안에서 여러분들이 결정이 되면 챌린지를 할 수 있습니다. และถ้าทุกคนตัดสินใจเข้ามาอยู่ในคอมมูนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็จะสามารถทำ challenge หรือการท้าทายอะไรบางอย่างได้ 이 챌린지는 태국 법인이 주도하는 챌린지가 있기도 합니다. การ challenge ตรงนี้เนี่ยอาจจะมี challenge ที่เป็นทางบริษัทเป็นคนจัดขึ้น 해모임 챌린지, 유산균 챌린지 이런 걸 할 수 있습니다. เช่นการเฮโมฮิม challenge หรือว่า probiotic challenge 하지만 각 조직별로도 챌린지를 할 수 있습니다. แต่ว่าแต่ละองค์กรของทุกคนก็สามารถสร้าง challenge ของตัวเองได้ 자, 우리 산하 모이면 이번에 이런 챌린지를 해보자 할 수 있습니다. อาจจะบอกว่าตอนนี้ทีมดาวไลน์ของเรารวมตัวกันแล้วเราลองมาทำ challenge นี้ร่วมกันดีไหม 그리고 리더가 그 챌린지 방 안에 경품을 걸을 수도 있습니다. แล้วลีดเดอร์เนี่ยก็สามารถสร้างรางวัลไว้ใน challenge นั้นได้ด้วยกำหนดรางวัลไว้ได้ 그 챌린지 안에서 열심히 하는지 안 하는지 다 이렇게 지켜볼 수도 있습니다. แล้วเราสามารถคอยตรวจตาจับตาดูได้ตลอดเลยว่าเราทำ challenge นั้นได้ดีอยู่หรือเปล่าในทุกๆวัน 습관을 어떻게 바꿔가는지를 다 볼 수 있습니다. แล้วเราสามารถดูได้ด้วยครับเพราะว่ามันมีบันทึกว่าเราเนี่ยเปลี่ยนนิสัยเป็นยังไงบ้างในแต่ละวัน 여러분 젊은 친구들은 달리기나 걷기 이런 걸 하면서 챌린지를 합니다. คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะชอบทำ challenge วิ่งหรือว่าเดินครับ 다이어트 하면서 슬림바디 챌린지를 하기도 합니다. แล้วก็ทำ challenge slim body เพื่อการไดเอทด้วย 그래서 자기의 이 기록을 계속 거기에 올립니다. แล้วเขาก็จะบันทึกข้อมูลของตัวเองเนี่ยลงไปในแอปพลิเคชัน 그럼 사람들이 도전을 받습니다. แล้วคนเนี่ยก็จะเริ่มท้าทาย 같이 성공하는 것이 챌린지입니다. ดังนั้นการ challenge เนี่ยก็คือการที่เราได้ท้าทายด้วยกันและสำเร็จด้วยกันนั่นเอง 자, 그런데 이런 거 할 때는 반드시 코칭이라는 것이 필요합니다. แต่ว่าเวลาที่เราทำการ challenge แบบนี้มันจะต้องมีการโคชชิ่งครับ 코칭은 내가 그 사람을 이렇게 하라 저렇게 하는 것이 아닙니다. การโคชชิ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าการที่เราไปสั่งให้คนนั้นทำแบบนั้นคนนี้ทำแบบนี้นะครับ 코칭은 그 사람이 결정하게 하고 결정한 거를 실행하도록 도와주는 겁니다. การโคชชิ่งคือการที่ทำให้คนคนนั้นเขาได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วเราให้ช่วยให้เขาเนี่ยทำตามที่เขาตัดสินใจได้อย่างดีครับ 그래서 여러분들의 피부 관리나 모바일 관리나 혈당 관리나 다이어트나 모든 거를 여러분들이 결정하게 하고 여러분들이 실행하게끔 AI와 전문가가 코칭을 해줄 겁니다. ดังนั้นตัว AI แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมาโคชชิ่งให้ทุกคนสามารถตัดสินใจที่จะดูแลผิวพรรณเส้นผมหรือน้ำหนักของตัวเองได้ 한국은 아직은 태국은 오픈을 안 했지만 한국은 10명의 전문 의사들이 회원들이 아프거나 문제 있거나 제품을 어떻게 쓰는지 질문이 오면 다 답을 달아줍니다. ตอนนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่เปิดที่แค่เกาหลีนะครับที่ไทยยังไม่เปิดก็คือเวลามีสมาชิกถามเข้ามาว่าเวลาป่วยเนี่ยเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์อะไรหรือว่าสำหรับเราแล้วเราควรใช้ผลิตภัณฑ์อะไรถ้าถามเข้ามาจะมีหมอผู้เชี่ยวชาญ10 คนเนี่ยคอยตอบคำถามให้ครับในแอป 하지만 병원이나 의사를 만나기 힘든 나라들이 많이 있습니다. แต่ก็มีอีกหลายๆประเทศใช่ไหมครับที่ไปเจอหมอเนี่ยยาก 심지어 미국도 의사 만나기 힘듭니다. แม้แต่ประเทศอเมริกาครับการที่จะเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอเนี่ยก็ยากเหมือนกัน 너무 비싸서 못 만납니다. เพราะว่ามันแพงมากๆก็เลยไม่สามารถไปรักษากับหมอได้ 독일이나 프랑스도 의사 만나기 힘듭니다. ที่เยอรมันหรือแม้แต่ฝรั่งเศสเนี่ยการไปหาหมอนี่ก็ค่อนข้างยากมากเหมือนกันครับ 왜냐하면 독일에서 의사를 만나려면 6개월 뒤로 예약이 잡힙니다. เพราะว่าที่เยอรมันเนี่ยถ้าเราอยากจะเข้าไปรักษากับหมอเราจะต้องจองล่วงหน้า6 เดือนครับ 그래서 6개월 기다리다 보면 병이 낫기도 합니다. ดังนั้นระหว่าง6 เดือนที่รออยู่เราอาจจะกลายเป็นโรคไปแล้วก็ได้ 그래서 우리는 전 세계 모든 애터미 회원들에게 일반인이 아닙니다. 모든 회원들에게 이러한 의사 전문가들의 상담을 오픈하려고 합니다. ดังนั้นครับเราเลยจะเปิดฟังก์ชันนี้ที่จะทำให้สมาชิกอะโทมีทั่วโลกเนี่ยได้มีโอกาสปรึกษากับหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงครับ 여러분들이 태국어로 질문을 하면 AI가 번역을 해서 한국에 있는 전문 의사들이 답을 해줄 겁니다. ถ้าทุกคนถามคำถามเข้าไปในแอปเป็นภาษาไทยเนี่ยตัว AI มันจะแปลงภาษาให้เราเป็นภาษาเกาหลีแล้วถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่เกาหลีให้เราครับ 그러면 여러분들은 정말 선진 그런 의사 전문가들을 나의 주치의로 데리고 있는 겁니다. มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยมีแพทย์ประจำตัวซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ต่างประเทศด้วย
다만 번역과 현지 의료 법학과의 법을 우리가 충돌을 우리가 파악하기 위해서 우리가 지금 조사 중입니다. แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องดูในเรื่องกฎเกณฑ์ทางการแพทย์ของแต่ละประเทศนั้นๆอยู่รวมถึงเรื่องการแปลภาษาของ AI ก็เลยอยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนาอยู่ครับตอนนี้ 자, 이제 A케어의 효과에 대해서 한번 얘기를 해보려고 합니다. ต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงผลลัพธ์ของ A-Care ครับ 여러분 여기 누미라는 회사가 하나 있습니다. ที่มีบริษัทหนึ่งครับที่ชื่อว่า Noom 이 누미라는 회사는 미국 회사인데 한국인이 만들었습니다. บริษัท Noom เนี่ยเป็นบริษัทที่อเมริกาแต่คนเกาหลีเป็นคนสร้างขึ้นครับ 이 누미라는 회사는 혈당을 관리하고 다이어트를 유도하는 회사입니다. บริษัท Noom เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำแอปพลิเคชันดูแลระดับน้ำตาลในเลือดครับแล้วก็ช่วยในเรื่องไดเอท 그런데 전 세계 회원이 4,500만 명입니다. สมาชิกทั่วโลกที่ใช้แอปของเขาเนี่ย45 ล้านคนครับ 여러분 이 누미라는 회사는 우리 A케어가 백화점이라면 누미라는 회사는 조그만 소매점입니다. แต่ว่าถ้าเราเปรียบว่า Noom เนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ Noom เนี่ยจะเป็นแค่1 ล้าน 1เท่านั้นเองที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านั้น 그러면 누미라는 회사가 4,500만 명을 모으면 우리 A케어는 완성이 되면 몇 명이 우리 회원으로 올까요? 전 세계에서. ดังนั้นถ้าสมมุติว่าตัว Noom ที่เป็นแค่ร้านค้าร้านหนึ่งในห้างสรรพสินค้ามีสมาชิกได้ถึง45 ล้านคนและถ้าเราล่ะครับ A-Care ที่เป็นห้างสรรพสินค้านั้นสมบูรณ์แบบเราจะสามารถรวมสมาชิกได้กี่คนครับ1억 명은 1차 목표입니다. เป้าหมายแรกของเราคือการรวมคนให้ได้100 ล้านคนครับ 우리가 최종 목표로 하는 거는 10억 명입니다. แต่ว่าเป้าหมายสุดท้ายของเราคือการรวมคนให้ได้ 1,000 ล้านคนครับ 여러분 만약에 1억 명을 우리가 달성을 하면 현재 우리 애터미 회원들 멤버에서 거의 한 5배 이상은 더 증가할 걸로 예상합니다. ดังนั้นถ้าเราจะรวบรวมคนใช้ A-Care ให้ได้100 ล้านคนเนี่ยมันหมายความว่าเราจะมีสมาชิกทั่วโลกของ Atomy เพิ่มขึ้นจากตอนนี้5 เท่า 여러분 애터미 회원이 5배가 전 세계적으로 는다는 것은 어떤 의미인지 아시나요? ทุกคนเข้าใจความหมายของการที่สมาชิกทั่วโลกของ Atomy เพิ่มขึ้นอีก5 เท่าไหมครับ 아주 단순하게 현재 여러분들이 받고 있는 수당에서 5배가 는다고 생각하면 됩니다. คิดง่ายๆได้เลยครับค่าคอมมิชชั่นที่เราได้อยู่ในตอนนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น5 เท่าครับ 그래서 우리 A케어의 미래는 사실 아주 밝습니다. ดังนั้นที่ผมอยากจะบอกก็คืออนาคตของ A-Care เนี่ยมันสดใสมากๆครับ 근데 여러분들이 이제 태국에 살면서 A케어를 소개하려고 호주도 가고 뉴질랜드도 가고 미국도 가고 유럽도 가고 이럴 필요가 없습니다. แต่ว่าเราทุกคนทำงานอยู่ที่ไทยทำธุรกิจอยู่ที่ไทยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปถึงอเมริกายุโรปหรือว่าที่ไหนเลยเพื่อที่จะแนะนำแอปพลิเคชันตัวนี้ 네, 다음 슬라이드 보여줄래요? ขอดูสไลด์ถัดไปหน่อยครับ 여러분들 인스타그램 아시나요? ทุกคนรู้จัก Instagram ไหมครับ 인스타그램 회사가 와서 여러분들한테 인스타그램을 깔아주세요 이렇게 얘기하나요? Instagram เนี่ยเจ้าของบริษัทเขาได้มาบอกให้ทุกคนว่าช่วยโหลดแอปหน่อยครับหรือเปล่า 유튜브 회사 직원이 와서 유튜브를 깔아주세요 하나요? มีพนักงานบริษัทจาก YouTube เนี่ยได้มาบอกให้ทุกคนขอให้ทุกคนโหลดแอปไหมครับ 똑같습니다. เหมือนกันเลยครับ 이제는 A케어를 완성을 하면 A케어가 전 세계를 돌아다닙니다. เหมือนกันเพราะว่าพอ A-Care ของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะเดินทางออกไปรอบโลกด้วยตัวมันเอง 그래서 여러분들이 A케어가 완성이 되는 거에 대해서 도와만 주시면 나머지 여러분들의 사업을 A케어가 할 수도 있습니다. ดังนั้นถ้าทุกคนช่วยให้แอป A-Care ของเรามันเสร็จสมบูรณ์แบบนั้นได้เนี่ยธุรกิจที่เหลือ A-Care มันอาจจะช่วยเราได้เลยก็ได้ครับ 자, A케어는 현재 한국에서 만든 이 출시 기준으로 치면 제가 상상하고 예상한 거에 5%밖에 아직 안 됩니다.
ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมคิดนะครับในความคิดของผมคิดว่าแอป A-Care ที่เราพัฒนาอยู่ตอนนี้ที่เกาหลีเนี่ยมันยังพัฒนาได้แค่ 5% เท่านั้นเองครับ 그런데 여러분들 5%라고 하면 작아 보이죠. พอพูดว่า 5% มันดูน้อยใช่ไหมครับ 하지만 우리가 연초에 다른 네트워크 비즈니스나 다른 회사들이 만든 앱을 다 갖다 비교를 했습니다. แต่ว่าเมื่อต้นปีนี้เนี่ยเราได้เอาแอปทุกแอปที่บริษัทอื่นๆทำเนี่ยมาเปรียบเทียบกับแอปเราดูแล้ว 그런데 우리가 5%밖에 안 돼도 그들 회사보다 훨씬 뛰어납니다. แม้ว่าแอปของเราเนี่ยจะพัฒนาได้แค่ 5% แต่ก็ดีกว่าแอปของบริษัทอื่นๆมากเลยครับ 왜 그런지 아세요? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 왜 그럴까요? คิดว่าเพราะอะไรครับ 다른 회사들은 꿈이 작기 때문입니다. เพราะว่าบริษัทอื่นเนี่ยความฝันเขาเล็ก 우리는 꿈이 세계 1등을 목표로 하기 때문에 5%밖에 안 돼도 그들을 이길 수 있는 겁니다. แต่ความฝันของเราเนี่ยคือการเป็นอันดับหนึ่งของโลกนี้ ดังนั้นต่อให้พัฒนาได้แค่ 5% ก็มากกว่าพวกเขาครับ 이제 우리가 5월 말이 되면 문진이 거의 완성이 되면 제가 목표한 거에 20%나 30%될 겁니다. ดังนั้นถ้าถึงปลายเดือนพฤษภาคมปีนี้แล้วเนี่ยแล้วการซักประวัติข้อมูลต่างๆ เรารวบรวมได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อว่าแอปของเราเนี่ยจะพัฒนาได้ถึง 20% ครับในตอนนั้น 근데 20-30%만 돼도 더 이상 따라올 앱이 없습니다. แต่ว่าต่อให้เราเนี่ยพัฒนาได้แค่ 20-30% ก็ไม่มีแอปไหนตามเราทันได้อีกแล้วครับ 하지만 여러분들이 도와줄 게 있습니다. แต่ว่ามีสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยเรานะครับ 이 A케어는 누가 완성을 시켜야 되나요? ใครจะต้องเป็นคนทำให้แอปพลิเคชัน A-Care นี้เสร็จสมบูรณ์ครับ 애터미 태국은 누가 성공을 시켜야 되나요? Atomy ประเทศไทยใครจะเป็นคนทำให้แอป A-Care สำเร็จครับ 감사합니다. ขอบคุณครับ 여러분들이 A케어를 쓰면서 필요하거나 부족하다가 느낀 것은 언제든지 우리에 연락을 해줘야 됩니다. เวลาเราได้ลองใช้ A-Care แล้วเนี่ยถ้ามีข้อบกพร่องไหนที่เราอยากให้ปรับปรุง หรือว่าเรารู้สึกอยากให้เพิ่มอะไรสามารถติดต่อบริษัทได้ตลอดเวลาเลยครับ 그러면 여러분들의 의견을 받아서 우리가 완성대로 계속 높여갑니다. เราก็จะใช้ความเห็นจากทุกคนเนี่ยมาปรับปรุงพัฒนาแอปของเราให้เสร็จสมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง 그러면 이 A케어는 제가 만든 게 아니라 한국 본사가 만든 게 아니라 글로벌 전체 우리 애터미 회원들이 만든 앱이 되는 겁니다. ดังนั้นสุดท้ายแล้ว A-Care เนี่ยจะไม่ใช่แอปพลิเคชันที่บริษัทเป็นคนสร้าง หรือผมเป็นคนสร้าง แต่เป็นแอปพลิเคชันที่สมาชิก Atomy ทั่วโลกเป็นคนสร้างขึ้นมาครับ 자, 애터미 세계 1등은 누가 만드는 거죠? แล้วใครจะเป็นคนที่จะทำให้บริษัท Atomy ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ 태국 애터미의 1등은 누가 만드는 거죠? แล้วใครจะเป็นคนทำให้ Atomy Thailand เป็นอันดับหนึ่งครับ 감사합니다. ขอบคุณมากครับ